นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับวันนี้พบกับผมกายสวิทย์ลีลพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจนะครับต่อเนื่องจากข่าวเย็นประเด็นร้อนกันเลยเรื่องของมหาอุทกภัยทางภาคใต้หลายจังหวัดทางภาคใต้ตอนนี้กำลังเผชิญกับชะตากรรมที่ไม่ต่างกันครับเดือดร้อนบางคนบอกว่าแทบสิ้นเนื้อประดาตัวเลยจริงๆกลับไปเห็นสภาพบ้านของตัวเองน้ำท่วมขังเต็มไปหมดเสียหายไปหมดแหละครับแล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีหนักหน่วงจริงๆนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าขั้นตอนการเยียวยาต่างๆเนี่ยต้องลดขั้นตอนให้พี่น้องประชาชนแต่หน้างานความเป็นจริงมันเหมือนกับกลายเป็นคนละเรื่องเลยครับยังมีเรื่องของรายละเอียดขั้นตอนต่างๆเอกสารต่างๆวันนี้นายกตั้งเป้าไว้เลยว่าภายใน7วันชาวหาดใหญ่ต้องกลับบ้านได้แล้วภายใน14วันหาดใหญ่ต้องกลับมาสะอาดเหมือนเดิมนี่คือเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีตั้งเอาไว้นะครับวันนี้มาพูดคุยกันเรื่องของอุทกภัยในครั้งนี้นะครับรวมไปถึงไปสำรวจกระแสความนิยมของพรรคการเมืองต่างๆด้วยวันนี้พรรคฝ่ายค้านในพรรคเพื่อไทยเองก็ส่งสัญญาณชัดนะครับว่าทันทีที่มีการเปิดประชุมสภาในช่วงปลายสัปดาห์หน้าจะไม่มีการยื่นซักฟอกรัฐบาลด้วยนะวันนี้เราจะไปพูดคุยกันนะครับกับทางรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับสวัสดีครับคุณกายและท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ให้เกียรติทางรายการนะครับแล้วระหว่างนี้เองคุณผู้ชมครับยังมีอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลด้วยนะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันต้องบอกกับอาจารย์พิชัยแบบนี้ครับเรื่องของผลสำรวจนิด้าโพลนะเรื่องการสำรวจกระแสความนิยมของพี่น้องภาคใต้บางคนบอกเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่วันนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์เหมือนจะกลับมาพังงาดในพื้นที่ภาคใต้อีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับคืออันที่จริงจะว่าเซอร์ไพรส์มันก็ไม่เชิงนะคือถ้าเราดูคะแนนเดิมในภาคใต้ตั้งแต่ปี 2566 ที่มีการเลือกตั้งในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2พรรคที่ได้คะแนนเยอะคือ1พรรคประชาชนได้ประมาณ1.4 ล้านหรือว่า 37%อันที่2ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้ก็ได้ประมาณ1.4 ล้านแต่ว่ารวมใจสร้างชาติเนี่ยได้1.4 ล้านพรรคก้าวไกลเนี่ยได้1.46 ล้านนะเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ 37%พรรครวมใจสร้างชาติเนี่ยได้ 35%ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้ 400,000 กว่าประมาณ 10% นะครับทีนี้คือในช่วงนั้นเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ตกอยู่ในมือของกลุ่มที่เรียกได้ว่าอาจจะมีอุดมการณ์ที่ไม่ได้เป็นของประชาธิปัตย์เท่าไหร่นักในมุมมองของบรรดาสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับแล้วก็เป็นตระกูลนักการเมืองแบบตระกูลบ้านใหญ่ในหลายๆจังหวัดก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนั้นบางคนก็อาจจะมีออกไปในหลากหลายสีที่ไม่ใช่เป็นสีที่ทางสมาชิกพรรคเขาพึงปรารถนาเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเลือกตั้งปี 66 นั้นเนี่ยคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็เลยลงแบบสุดขีดเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่เคยรุ่งเรืองนะคุณกายพรรคประชาธิปัตย์เคยได้ถึง 70-80% ประเภทที่เรียกว่าส่งใครก็ได้ทั้งนั้นนะที่มีการล้อกันนะมาส่งเสาไฟฟ้าก็ยังได้เลยนะทีนี้พอคุณอภิสิทธิ์มาพอคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยก็พยายามที่จะรื้อฟื้นอุดมการณ์ของประชาธิปัตย์เดิมเข้ามานะแล้วทำให้แฟนคลับเดิมหรือว่าสมาชิกเดิมที่อาจจะห่างหายไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยก็หันกลับมานิยมชมชอบเหมือนเดิมซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาได้ถึงประมาณสัก 25% นะซึ่งไอ้ 25% เนี่ยก็ในกรณีของคุณอภิสิทธิ์เองเนี่ยก็ได้ 25.65 ใช่ไหมของตัวพรรคเองเนี่ยได้ไปถึง 28.60 นี่เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพกราฟิกขึ้นมาเลยนะครับให้เห็นว่าผลสำรวจนะกระแสการเมืองทางภาคใต้นี่นะครับสำหรับด้านซ้ายมือเนี่ย 32.25% บอกว่ายังหาผู้ที่เหมาะสมไม่ได้ส่วนบุคคลที่มาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนั่นก็คือทางคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 25.65% นี่นะครับนะแล้วก็คนที่2ที่ตามมาเนี่ยก็คือเนี่ยทางคุณอนุทินชาญวีรกูลได้ไป 15.40% ใช่ครับทีนี้ลองมาดูว่าคะแนนของประชาธิปัตย์เนี่ยมาจากไหนมันก็มาจากคะแนนของคนที่เคยเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเดิมเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จำนวนมากเนี่ยก็หันเหไปเลือกรวมไทยสร้างชาติซึ่งอยู่ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ในตอนนั้น
ก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็อาจจะมีคนภาคใต้จำนวนหนึ่งชื่นชอบนะเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยพอรวมไทยสร้างชาติในปัจจุบันเนี่ยก็หายไปจากสารระบบนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยในปัจจุบันก็ได้แค่ประมาณสัก 3.90% เท่านั้นเองนะเพราะงั้นเนี่ยจาก35นะคุณกายตอนเลือกตั้ง66นะ35%มาเป็นพรรคอันดับ2รองจากพรรคก้าวไกลใช่อันนี้เหลือแค่ 3% ครับหายไปประมาณ 30%เพราะ 30% นี้แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทางประชาธิปัตย์อีกบางส่วนเนี่ยก็อาจจะไปพรรครวมไทยสร้างชาติโทษเป็นพรรคภูมิใจไทยภูมิใจไทยเนี่ยเขาได้ 11.65% นะทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คือที่มาที่ไปก็คือแฟนเก่าของพรรคประชาธิปัตย์ก็หวนกลับมาพอคุณอภิสิทธิ์ในฐานะที่เป็นเสมือนเป็นตัวแทนในเชิงอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยเข้ามานำพรรคเนี่ยบรรดาแฟนคลับเก่าสมาชิกเก่าจำนวนหนึ่งก็หันมาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นคะแนนที่จะทำให้ชนะในภาคใต้ได้อย่างเด็ดขาดทีนี้ลองมาดูพรรคอื่นบ้างพรรคอื่นที่คนสนใจกันมากก็คือภูมิใจไทยภูมิใจไทยเนี่ยคุณกายตอนที่นิดาโพลเขาสำรวจครั้งที่3/68อันนั้นก็คือเป็นรายไตรมาสตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินเพิ่งจะได้เป็นนายกใหม่ๆนะคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกต้นเดือนกันยาแล้วก็ปลายเดือนกันยานิดาโพลเขาสำรวจในครั้งนั้นเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยคะแนนนิยมอยู่ในระดับเลขตัวเดียวนะแต่ในครั้งนั้นในภาพรวมของประเทศเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยได้ประมาณ 20%ครับแต่เฉพาะในภาคใต้ได้ 25%ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในของคะแนนที่ของคุณอนุทินในบรรดาภาคต่างๆนะเพราะภาคอื่นเนี่ยเขาได้ไม่ถึงขนาดนี้แล้วก็สูงเป็นประวัติการเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปเป็นนายกได้ประมาณสัก2 เดือนนะตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วนะก็คะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทยเองหรือว่าของคุณอนุทินเองก็ค่อยๆลดลงตามลำดับจาก 20% ในภาพรวมของประเทศในภาคต่างๆที่นิดาโพลเขาสำรวจเมื่อเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่อีสานเหนือกลางตะวันออกนะคะแนนของคุณอนุทินที่ยังทรงๆอยู่ใกล้ๆกับการสำรวจเมื่อเดือนกันยาหลังเป็นนายกใหม่ๆคือภาคอีสานได้ประมาณสัก 19%นะแต่ว่าในภาคอื่นร่วงตามลำดับอยู่ในระดับ10 11นะแล้วก็ล่าสุดในภาคตะวันออกเหลือ15นะแล้วก็ในภาคใต้ก็เหลือ15ก็ในภาคใต้เนี่ยคะแนนเขาตกมากที่สุดคะแนนเนี่ยอยากให้อาจารย์ให้เห็นภาพก่อนที่จะมาเจอกับน้ำท่วมฝนตกหนักทางภาคใต้ความนิยมมันก็ลดลงมาเรื่อยๆที่อาจารย์บอกไปคือคะแนนนิยมของคุณอนุทินเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆในเดือนพฤศจิกาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาก็ลดลงเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังไม่ดิ่งขนาดนี้มาจากปัจจัยอะไรอาจารย์คือ1สแกมเมอร์การปราบปรามสแกมเมอร์ที่ดูล่าช้า2ก็คือตั้งแต่เรื่องของอะไรล่ะเรื่องชายแดนเหมือนกันที่ไปท้าทายสหรัฐอะไรต่างๆก็คนจำนวนหนึ่งก็อาจจะมองว่าไม่เหมาะสมแล้วก็ส่งผลกระทบกับทางเศรษฐกิจของไทยได้ก็เริ่มจากเรื่องนั้นก่อนก็เริ่มถดถอยมาพอเรื่องความล่าช้าในการปราบสแกมเมอร์ก็ถดถอยลงไปอีกพอคราวนี้เจอสึนามิน้ำท่วมก็น้ำท่วมดิ่งเลยคราวนี้ในภาคใต้เนี่ยดิ่งเลยเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้สถานะของพรรคภูมิใจไทยตอนนี้เนี่ยคุณอนุทินได้ 15%ส่วนตัวพรรคเนี่ยภูมิใจไทยเหลือ 11% นะฮะเพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะตั้งเป้าที่เขาตั้งเป้าจำได้ไหมเขาตั้งเป้า30 คนนะมากกว่าครึ่งของสสภาคใต้พอเห็นตัวเลขนี้เนี่ยก็คิดว่าก็คงจะเป้านั้นเนี่ยก็อาจจะลำบากอยู่สักนิดหนึ่งทีนี้มาอีกพรรคหนึ่งคือพรรคประชาชนพรรคประชาชนเมื่อครั้งการเลือกตั้งปี66เนี่ยถือว่าได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มากที่สุดก็คือ 37%แซงรวมไทยสร้างชาติไปประมาณ 2% นะรวมไทยพรรคเนื่องจากว่าพรรคประชาชนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลเป็นฝ่ายค้านเพราะคะแนนในภาคใต้เนี่ยเขาก็ลดลงเหมือนกันนะพรรคประชาชนเนี่ยก็ลดลงปัจจุบันเนี่ยเขาเหลือที่ 17.8% ในแง่ของพรรคนะฮะส่วนตัวคุณเท้งเนี่ยเหลือ 12% นะฮะทีนี้เนี่ยถามว่าคนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ยไปไหน
ไปตรงนี้ครับยังหาพรรคที่เหมาะสมไม่ได้ กับยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ ก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลย คือว่าปีกนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปีกที่ก้าวหน้าที่เลือกพรรคประชาชนข่าวที่แล้วเนี่ย ครับ เพราะปีกนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มาเลือกปีกของอนุรักษ์นิยมเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปพักใจที่ไม่หาใครยังตัดสินใจไม่ได้ พูดถึงกระแสความนิยมพรรคการเมืองเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นพรรคไหน กับอันดับสองก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนี่ในภาคใต้เนี่ยคือตัวเลขแทบไม่ห่างกันเลย ไม่ห่าง นิดเดียวต่างกันนิดเดียวเองครับอันนี้ก็แสดงว่าคนใต้เองหรือว่าที่จริงก็ภาคอื่นๆด้วย ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยมีคนประมาณสัก1 ใน 3ที่ยังไม่ตัดสินใจนะแต่บางภาคอาจจะมากกว่านี้อย่างเช่นภาคตะวันออกเกือบ 40%ครับอันนี้คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะรออยู่นะรอในจังหวะที่ใกล้ๆกับการเลือกตั้งที่มีการรณรงค์หาเสียง แล้วก็ตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะเลือกใครทีนี้ถ้าเราดูอายุคนที่มาเลือกพรรคการเมืองเนี่ยปรากฏว่าที่มาประชาธิปัตย์ตอนนี้ผมดูข้อมูลนะครับก็ปรากฏว่าเป็นคนอายุ60 ปีเป็นผู้ใหญ่ไปประมาณ40%กว่าของคนอายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ยกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์อันนี้แหละสะท้อนว่าแฟนเก่ากลับมาทีนี้ประชาธิปัตย์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป้าหมายที่เขาจะตั้งตอนนี้ก็คือว่าเขาจะต้องชิงไอ้35%ที่เลือกรวมไทยสร้างชาติเนี่ยกลับขึ้นมาให้ได้มากที่สุดก็คือเลือกตั้งตอน66นะตอนนั้นตอน66ตอนนี้เขาได้25แล้วก็เหลืออีกประมาณ 10%ก็มีความเป็นไปได้นะส่วนภูมิใจไทยคราวนี้จะหนักนิดหนึ่งแต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยต้นทุนเขาต่ำคือหมายความว่าเมื่อปี66เนี่ยเขาได้สสเขต10ที่นั่งนะแต่ว่าไอ้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยได้ 3% กว่าครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาทะลุไป 11% ก็แปลว่าปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมกับความนิยมของคุณอนุทินที่ขึ้นมาเป็นนายกประเด็นของเขาก็คือว่าเขาจะรักษาคะแนนนิยมตรงนี้ไว้ได้อย่างไรในช่วงเวลาที่เหลือไอ้ที่คิดจะมาเพิ่มนั้นเนี่ยมันคงจะลำบากถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายของคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยมากเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ลงไปยังพื้นที่หาดใหญ่ไปสัก 5-6 รอบแล้วนะครับไปคุยพี่น้องประชาชนแล้วก็มีเสียงจากชาวบ้านที่ส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีด้วยรวมไปถึงนายกรัฐมนตรีเองก็ยอมรับแต่โดยดีเลยว่ารัฐบาลเนี่ยมีความบกพร่องแล้วก็บอกด้วยนะเหมือนกับโชว์แมนเหมือนกันนะอาจารย์ความผิดทุกอย่างผมขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวคือประเด็นนี้เนี่ยผมยังมีอะไรตะกิดตะขวงใจกับคำพูดของนายกรัฐมนตรีเดี๋ยวก่อนที่ให้อาจารย์จะไปพูดว่าอะไรอยู่ในตะกิดตะขวงอยู่ในอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีที่พูดคำนี้กันหน่อยนะไปฟังเสียงกันเลยครับแล้วก็ได้ขอโทษเจอใครก็ขอโทษนะครับขอโทษที่รัฐบาลไม่สามารถดูแลปกป้องให้พวกเขามีความปลอดภัยได้นะครับเรื่องที่มาของปัญหายังไงรัฐบาลก็มีความบกพร่องผมก็ยอมรับนะครับไม่ว่าจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อมีคนตายเมื่อมีคนสูญเสียเมื่อมีคนบาดเจ็บอยู่บ้านไม่ได้มันก็นายกนั่นแหละครับความผิดนายกนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมก็จะนี่คือเหตุที่ต้องลงไปประจำต้องใช้องคาพยพใช้ความรู้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีอยู่ทุ่มเทลงไปในจุดแห่งปัญหานี้นะครับแล้วก็เร่งแก้ปัญหาให้มันพลิกฟื้นให้เร็วที่สุดนายกรัฐมนตรียอมรับผิดแล้วก็ยอมรับว่ารัฐบาลมีความบกพร่องอันนี้อาจารย์พิชัยบอกว่าจากคำพูดนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีความรู้สึกตะขิดตะขวงในใจของอาจารย์ด้วยนะหนึ่งเนี่ยที่พูดแบบนี้นักข่าวถามใช่ไหมครับนักข่าวเป็นคนถามไม่ใช่นายกออกมาแถลงใช่ไหมสองการพูดนั้นเนี่ยเป็นการพูดดูไม่เป็นทางการเป็นการพูดว่ายังไงก็ขอโทษใครเจอหน้าใครก็ขอโทษเหมือนกับเป็นการพูดแบบไม่ค่อยมีน้ำหนักไม่ค่อยทางการไม่เป็นทางการอันวิธีการที่รัฐบาลใดก็ตามทำผิดพลาดต้องตั้งโต๊ะแถลงว่ารัฐบาลบริหารงานผิดพลาดแล้วต้องขอโทษประชาชนแล้วก็จากนั้นก็ต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างออกมากับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตมากมายตอนนี้ก็เป็นนับร้อยศพนะครับเท่าที่รู้กันตอนนี้ซึ่งตัวเลขจริงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ทีนี้เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำต้องควรจะทำตั้งแต่วันแรกทีนี้เนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าวันแรกที่คุณกายฟังนายกเนี่ยไม่ล่าช้า
ถูกไหมไม่ล่าช้า นักข่าวถามว่าการแก้ปัญหาล่าช้าไหมยกบอกไม่ล่าช้า แล้ววันต่อมาโฆษกรัฐบาลก็ตอกย้ำคำพูดเดิมนายกอีกว่าไม่ได้ล่าช้าทีนี้พอถูกคนวิพากษ์วิจารณ์มากเข้าแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาว่ามันความเสียหายมันเกิดขึ้นเหลือขนานับเนี่ยก็จะต้องจำนวนต่อหลักฐานที่ออกมาแล้วก็ต้องขอโทษเพื่อลดกระแสออกไปแล้วก็ใช้ความอะไรล่ะเรียกความสงสารนะว่าผิดไปแล้วก็ยอมรับผิดแต่ถึงกระนั้นเนี่ยมันก็ยังขาดความเป็นทางการและขาดความเอาจริงเอาจังในการที่จะแสดงความจริงใจต่อประชาชนในเรื่องนี้เรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยก็มีบางคนบอกว่าเหมือนรัฐบาลเสียหลักเหมือนกันนะครับอย่างวันก่อนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและอาจารย์พิชัยก็มาโพสต์บอกว่าที่บอกว่าลุกหนีนักข่าวไปเลยแล้วก็อาจารย์บอกว่านี่คือไม่ได้ปฏิเสธการตอบคำถามแต่มันคือการปฏิเสธรับผิดชอบต่อสาธารณะที่อาจารย์เคยโพสต์คือนักข่าวถามเนี่ยคุณกายคุณรับผิดชอบหน้าที่คุณต้องตอบนะต้องแจงไปถามอะไรนักข่าวถามในนามของประชาชนใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยก็ในวันนั้นเนี่ยก็ถามว่าบริหารผิดพลาดจนกระทั่งมีความเสียหายใช่ไหมที่นักข่าวถามลุกหนีไปเลยลุกหนีไปเลยก็เท่ากับปฏิเสธความจริงไม่ยอมรับความจริงแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสะท้อนให้เห็นว่ารัฐเนี่ยไม่สามารถจัดการอะไรได้เลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกมากของความล้มเหลวในการบริหารจัดการของรัฐบาลแล้วก็ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำนั้นเพราะงั้นเนี่ยสิ่งนี้ก็คนอื่นที่จะมาเป็นรัฐบาลต่อไปก็จำไว้เป็นบทเรียนนะครับอย่าหนีนักข่าวนะเรื่องอะไรที่รับผิดชอบต้องตอบเพราะว่าพอตอบนักข่าวก็คือต้องเท่ากับตอบประชาชนนั่นเองนะฮะอาจารย์มันเกิดอะไรขึ้นฮะคนก็มองว่าเหมือนกับไม่พร้อมหรือว่ามันเกิดอาการที่ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์มหาอุทกภัยธรรมชาติคืออย่างนี้คือประเด็นอันนี้เนี่ยความผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ผมพยายามวิเคราะห์ดูหนึ่งเนี่ยมันมาจากโครงสร้างทางการเมืองแบบบ้านใหญ่ในเชิงอุปถัมภ์ถามว่าไอโครงสร้างการเมืองแบบบ้านใหญ่เชิงอุปถัมภ์นี้เนี่ยมันก่อให้เกิดปัญหานี้อย่างไรไอโครงสร้างการเมืองแบบนี้เนี่ยหลักคิดของมันก็คือว่าการได้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็ได้มาจากการจัดการการเลือกตั้งซึ่งก็ดูแบบใช้วิธีการพิสดารอะไรก็แล้วแต่นี่เข้ามาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็อาศัยการเชื่อฟังนะคนไหนที่เป็นเจ้านายคนไหนที่เป็นลูกน้องแล้วก็อาศัยเครือข่ายสายสัมพันธ์ในโครงสร้างทางการเมืองแบบนี้เนี่ยก็ผลิตคนที่มานั่งตำแหน่งสำคัญเนี่ยโดยไม่ได้ดูที่ความสามารถนะแต่อาศัยการดูที่เครือข่ายสายสัมพันธ์ความใกล้ชิดของผู้มีอำนาจในขณะนั้นรวมทั้งการตั้งรัฐมนตรีก็ตั้งตามโควต้าซึ่งโควต้าเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นโควต้าของพวกบ้านใหญ่ทั้งนั้นเลยทีนี้คนบ้านใหญ่เนี่ยเขาอาจจะบริหารจัดการเครือข่ายก็ดีแต่ว่าเขาบริหารประเทศไม่ได้เพราะการบริหารประเทศเนี่ยมันต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถและต้องไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนจะต้องไม่เอาการเมืองนำหน้าการแก้ปัญหาต้องใช้การแก้ปัญหาแล้วก็มองข้ามความสัมพันธ์ทางการเมืองออกไปแต่โครงสร้างระบบอุปถัมภ์โครงสร้างบ้านใหญ่แบบอุปถัมภ์เชิงเครือข่ายมันก็ได้คนแบบนี้มาบริหารประเทศทีนี้เนี่ยปัญหามันก็ซึมลึกเข้าไปในระบบราชการด้วยเพราะแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยก็ตั้งคนของตัวเองขึ้นมาใช่ไหมคนของตัวเองขึ้นมาก็ตั้งมาเพื่อที่จะควบคุมฐานเสียงหรือว่าจัดการฐานเสียงไม่ได้ตั้งคนที่มีความสามารถข้าราชการที่มีความสามารถก็ถูกโยกถูกย้ายออกไป แล้วก็เอาคนที่ใกล้ชิดอยู่ในเครือข่ายตัวเองเข้ามานั่งอย่างกรณีสงขลาเนี่ยเราเห็นได้ชัดคือหนึ่งเนี่ยตัวผู้นำเองเนี่ยคุณอนุทินก็ไม่ได้มีภาวะการนำที่ชัดเจนโดยเฉพาะภาวะการนำในยามวิกฤตเขาขาดอะไรคือเขาขาดความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงประจักษ์ในการที่ใช้ในการตัดสินใจเพราะสถานการณ์ในตอนนั้นถ้าคุณกายยังจำได้นายกลงไปตั้งแต่วันเสาร์ที่22ตอนนั้นสถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มท่วมแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็ควรจะมีข้อมูลทั้งข้อมูลจากส่วนกลางของสำนักงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วก็ข้อมูลในพื้นที่แต่ว่านายกตัดสินใจยังไงตัดสินใจเชื่อเครือข่ายทางการเมืองในพื้นที่เพราะงั้นเนี่ยในวันนั้นเนี่ยไม่มีการประกาศจัดตั้งศูนย์ไม่มีการประกาศเป็นเขตภัยพิบัติขึ้นมาทั้งที่ควรประกาศตั้งแต่วันแรกคิดว่าเอาอยู่คิดว่าผ่านพ้นไปแล้วละลอกแรกนะตอนนั้นเพราะงั้นนั้นก็คือความผิดพลาดในการตัดสินใจนั่นเองในการเจอกับสถานการณ์วิกฤตทีนี้เนี่ย
ครับ ในแง่ของการ อืม วางคน อืม ในการบริหาร อ่า ตอนนั้นเนี่ยถ้าตามหลักการของ อ่า การป้องกันภัยพิบัติ ครับ นะครับ ที่จริงเขามีแผนอยู่แล้ว พรบปภเนี่ย ค นะ รับ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย อืม เขามีแผนรับมือกับภัยพิบัติ อ่า ตั้งแต่ตำบลอำเภอจังหวัด ครับครับ ตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าผู้ว่า อ่า มีประสิทธิภาพ ครับ และมีภาวะการนำผู้ ครับ ว่าต้องประกาศภัยพิบัติ นี่แหละฮะ เกิด อา ภัย จาร พิ ย์ บัติ ตรงนี้น่าสนใจมากอย่างที่จะบอกเป็นปัญหาทางโครงสร้างด้วย แล้วมองว่านี่คือภัยทางการเมืองด้วยซ้ำไป ครับ นะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์พิชัยกันต่อรวมไปถึงอัปเดตตัวเลขล่าสุด ที่กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาแถลงเมื่อสักครู่นี้อีกสักครู่กลับมาติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรม ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆ อยู่ 3 สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโต จะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบ ส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆ กับสละผสมกับระกำ ขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสลัดไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะ ก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech วันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้ามาคุยกันต่อนะครับในรายการถกไม่เถียงนะครับอยู่กับอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับอาจารย์เมื่อสักครู่เนี่ยในข่าวเย็นประเด็นร้อนก็รายงานตัวเลขกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับได้แถลงตัวเลขผู้เสียชีวิตในระบบของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์หรือว่าโรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่เมื่อช่วง 4 โมงครึ่งตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่เนี่ยตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่140 คนครับนะซึ่งตอนนี้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลแล้ว104 คนส่งคืนให้ญาติไป23 คนแล้วนะครับส่วนประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเยอะไม่ว่าจะเป็นทางกู้ภัยทางอาสาต่างๆ หรือแม้แต่นะตำรวจนอกราชการท่านหนึ่งก็ออกมาบอกว่าโอ้โหเป็นพันศพเลยตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยนี่นะครับซึ่งเรื่องนี้ทางคุณหมอศักดารองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่ายืนยันตัวเลขเมื่อช่วง 16 นาฬิกาที่ผ่านมาเฉพาะที่โรงพยาบาลมอ.หาดใหญ่อยู่ที่140 ศพด้วยกันนะครับนะส่วนที่บอกว่ามีเป็นพันศพเนี่ยก็มีตู้คอนเทนเนอร์เต็มไปหมดเลยทางรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าไม่เป็นความจริงยืนยันว่าตัวเลขไม่ได้เป็นพันศพตามที่มีหลายๆคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้อาจารย์มองว่ายังไงครับคือประเด็นนี้เนี่ยมันกลายเป็นการเมืองเรื่องจำนวนศพไปแล้วถามว่าไอ้การเมืองเรื่องจำนวนศพเนี่ยมันมาได้ยังไงมันก็มาจากการที่ประชาชนเนี่ยไม่ไว้วางใจในหน่วยงานของรัฐนั่นเองโดยเฉพาะข้อมูลในการที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายเพราะว่าฐานคิดเดิมแล้วก็พฤติกรรมในอดีตนั้นเนี่ยหน่วยงานของรัฐทั้งหลายเนี่ยมักจะพูดเรื่องความเสียหายเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริงเสมออันนี้ก็คือลักษณะของแบบแผนของหน่วยงานต่างๆ
ในระบบราชการไทย อืม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็รวมทั้งฝ่ายการเมืองด้วย ก็คือพยายามกดตัวเลขความเสียหายต่างๆ เอาไว้ ครับ ทีนี้พอมาถึงคราวนี้ก็เช่นเดียวกัน คนก็อาจจะประเมินจากประสบการณ์ของตัวอะไรหลักกู้ภัยหรือว่าคนในพื้นที่ แล้วเขาก็อาจจะประเมินว่ามันน่าจะเป็นตัวเลข500 พันหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือจริงอาจารย์คือเหมือนชาวบ้านไม่เชื่อใจ ถูกต้องชาว ไม่ บ้าน ไว้ ไม่ ใจ เชื่อ หน่ว ไม่ ย ไว้ งาน ใจ รัฐอะไรอย่างนี้ ใช่ นั่นคือในมุมของชาวบ้านนะ ใช่ทีนี้เนี่ยประเด็นตรงนี้เนี่ย ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าไอ้การทำงานของระบบราชการไทยของการเมืองไทยเนี่ยมันสูญสิ้นความศรัทธาจากประชาชนนั่นเอง ครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะทำยังไงก็คือว่ามันก็จะต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดอะว่าถ้าหากว่าตรงไหนก็มีจุดสงสัยว่าจะมีศพอยู่เนี่ยก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปตรวจสอบทันทีเลยนะว่าตรงไหนจุดไหนที่ว่ายังเข้าไม่ได้ หรือว่ายังมีปัญหาที่อะไรล่ะกู้ภัยพบเนี่ยก็พาไปดิ ครับ ให้กู้ภัยพาไปชี้ไปดูกันทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็อาจจะให้นักข่าวตามไปด้วยก็ได้ แล้วก็ไปดูกันไปพิสูจน์กันในพื้นที่ว่าเป็นยังไง ถ้ามีศพค้างอยู่ก็นำมาไว้ในโรงพยาบาลซะหรือว่าถ้าไม่มีก็จะได้คลายความสงสัยให้กับสาธารณะไป ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องของผู้คนที่เสียชีวิตแล้ว ซึ่งก็เป็นหลักร้อยก็ไม่น้อยนะครับ อันยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่สูญหาย ตอนนี้เรายังไม่มีตัวเลขเลยนะคุณกาย เหมือนไม่มีแบบศูนย์กลางทางข้อมูลเป็นระบบที่มาเป็นเซ็นเตอร์อะอาจารย์ ถูกต้องไม่มีข้อมูลผู้ที่สูญหายเลยว่าเท่าไหร่ล่ะผู้ที่สูญหาย ผมฟังข่าวต่างประเทศที่เขาประสบภัย อย่างเช่นศรีลังกาหรือว่าอินโดเขาก็มีตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้สูญหาย ครับ แต่ของเราเนี่ยมีแต่ตัวเลขผู้สูญเสียชีวิต ผู้สูญหายล่ะไปไหนนะอันนี้ก็เป็นจุดบกพร่องอีกอันหนึ่งของข่าวสารของหน่วยงานรัฐ ผมอยากจะเรียกร้องให้พูดตัวเลขผู้สูญหายด้วย ครับ ว่ามีอยู่เท่าไหร่ แล้วอาจารย์อย่างตัวเลข140 คนนี่คือถ้าดูอ่านข่าวที่ส่งมาเนี่ยคือเฉพาะในระบบโรงพยาบาลมอหัดใหญ่นะครับ ใช่ แล้วที่อื่นตามจุดอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้เข้าระบบอีกอ่ะ ก็มีความเป็นไปได้ ก็พื้นที่ห่างไกลหรืออะไรต่างๆ เหล่านั้นที่อาจจะไม่ได้อยู่ในหัดใหญ่ เพราะถ้าอยู่ในหัดใหญ่เนี่ยมันก็น่าจะเข้ามาที่มอ แต่ว่าพื้นที่อื่นๆรอบนอกก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะยังเข้าไม่ถึง เพราะงั้นเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการทยอยบอกไปเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องพูดความจริง แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยจุดไหนก็แล้วแต่ก็ต้องพาไปพิสูจน์ให้ได้นั่นเองนะฮะ เรื่องการพิสูจน์เนี่ยอาจารย์มันมีเรื่องของขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาชาวบ้านบอกโอ้ยมันจะไปหาที่ไหนบางทีบ้านน้ำท่วม เอกสารทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ยนะครับอยากให้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วจะส่งเสียงไปถึงรัฐบาลผู้มีอำนาจด้วย ในการที่จะไปแก้ไขช่องโหว่ช่องว่างต่างๆ เพราะว่าตอนนี้ความสูญเสียมันเยอะจริงๆ ใช่ครับ นะเดี๋ยวขอพักกันครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันต่อครับ
สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับเข้ามาถกไม่เถียงนะครับผู้ชมอยู่กับผมกายสวิทย์แล้วก็อาจารย์พิชัยนะครับมาคุยกันต่อแล้วก็ถามผู้ชมด้วยแล้วเปิดท็อปปิกทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับว่าคุณคิดว่านายกอนุทินสามารถกู้วิกฤตศรัทธาได้หรือไม่กอไก่บอกได้ขอไข่ไม่ได้คอควายบอกไม่แน่ใจเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเราจะมาสรุปกันว่าคุณผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรมาที่เรื่องของการเยียวยาผู้ชมเมื่อช่วงบ่ายอาจารย์ครับมีต้องบอกเป็นกลุ่มแรกนะผู้ประสบภัยครับที่ได้รับเงินเยียวยา 9,000 บาทในจังหวัดสงขลาสตูลแล้วก็ปัตตานีนะประมาณสัก 26,000 ครัวเรือนที่ได้รับเงิน 9,000 บาทไปแต่ในก่อนที่ไปถึงวันนี้นะก็มันก็เป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองที่ได้ไปนะครับขั้นตอนเอกสารต่างๆมันยุ่งยากมากแม้แต่เจ้าหน้าที่เทศบาลเองถึงขั้นอัดคลิปเลยระบายความอัดอั้นตันใจนะเหมือนว่าเจ้าหน้าที่เองเนี่ยเป็นเหมือนหนังหน้าไฟทุกอย่างมันติดล็อกด้วยระบบระเบียบราชการเต็มไปหมดเลยทำให้ไม่สามารถเป็นไปอย่างรวดเร็วตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่สั่งการได้นะไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ท่านนี้หน่อยที่มีการลงคลิปไว้ในโซเชียลครับมันไม่มีวิธีอื่นที่มีประสิทธิภาพกว่านี้เหรอถามจริงมีวิธีอื่นที่มีประสิทธิภาพแต่นั่นแหละค่ะตามที่ทางปภ.แจ้งมาว่าสุดท้ายแล้วนะคะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเก็บรักษาหลักฐานในการขอรับการช่วยเหลือจากผู้ประสบภัยเพื่อให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบคำนี้แหละค่ะที่มันทำให้ค้ำคอเราที่มันทำให้เราต้องขอให้ทุกคนมาลำบากลำบนกับเราในครั้งนี้ท่านสั่งการมาให้ชัดเลยค่ะลดขั้นตอนแบบไหนนี่อาจารย์ผู้มีอำนาจบอกว่าให้ลดขั้นตอนแต่พอปลายทางหน้างานมันยังติดขัดอยู่เลยครับใช่คืออย่างนี้คือเจ้าหน้าที่ระดับตัวเล็กเนี่ยเขามีความกังวลนะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวสตง.มาเล่นงานเขาอีกแล้วก็สตง.เนี่ยก็มีประวัติในเรื่องนี้อยู่เรียกได้ว่าทุกคนก็กลัวทีนี้เนี่ยถามว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันแก้ได้ไหมง่ายนิดเดียวคุณมีประกาศพรบฉุกเฉินอยู่แล้วทำไมไม่ใช้อำนาจเนี่ยสั่งไปเลยว่าโอเวอร์รูลหรือว่าไม่ต้องปฏิบัติตามระเบียบปกติให้เอาเฉพาะแจ้งชื่อแจ้งบ้านเลขที่ตรวจสอบว่าเป็นคนจริงที่อยู่ตรงนั้นก็รับเงินไปเลยก็สามารถทำได้แต่ว่าก็ออกคำสั่งเลยนะผู้อำนวยการอะไรนะที่ศูนย์ภาวะฉุกเฉินหรือว่าตัวนายกเองก็สามารถออกคำสั่งได้คุณเป็นใครในเรื่องนี้อาจารย์คุณเป็นนายกหรือว่าเป็นผอ.ไอศูนย์สปก.ก็คือที่ถ้าตามอำนาจภาวะฉุกเฉินก็ทำได้ทั้งสองคนแหละก็คือผบ.ก็ทำได้หรือว่าทางคุณอนุทินก็ทำได้ในสภาวะฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยไอ้ระเบียบขั้นตอนเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจัดการได้นะแล้วทำไมไม่ทำอาจารย์ถามแบบชาวบ้านซื่อๆเลยแล้วคืออย่างนี้คือหน่วยงานข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าทำใช่ไหมบางคนเนี่ยไปออกรายการว่าสั่งแล้วนะแต่ว่าไม่ได้พูดเป็นลายลักษณ์อักษรกับเจ้าหน้าที่ไงหรือว่าไม่ได้ประกาศเป็นเรื่องเป็นราวต่อสาธารณะว่าต่อไปนี้เนี่ยอาศัยอำนาจตามนั้นตามนี้ไม่จำเป็นจะต้องให้ยกเว้นระเบียบนี้สักระยะสำหรับกรณีนี้แล้วก็ให้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนนะอย่างเต็มที่ก็เอาแค่บัตรประชาชนหรือว่าถ้าบัตรประชาชนหายก็แจ้งชื่อแล้วก็บ้านเลขที่แค่นั้นแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก็เพียงพอแล้วสามารถทำได้เลยครับเนี่ยก็จะเห็นภาพประชาชนไปต่อแถวถ่ายเอกสารอยู่เลยอาจารย์อย่างเมื่อเช้าคุณสรยุทธก็ยังโทรไปสายด่วนเลยใช่ไหมจำเป็นต้องใช้เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแต่ทางอธิบดีปภ.บอกไม่ต้องใช่นี่แหละคือลองนึกภาพนะบ้านทุกบ้านที่หาดใหญ่ท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดท่วมชั้นหนึ่งทั้งหมดแล้วเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหลงเหลืออยู่สักเท่าไหร่นี่คือความเดือดร้อนนะครับและตอนนี้อาจารย์ปริญญามาแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสดๆร้อนๆเลยขออภัยครับนะขอต้อนรับให้อาจารย์พิชัยว่าไปก่อนอาจารย์กำลังคุยถึงเรื่องของขั้นตอนการเยียวยาครับทางรายการขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะอาจารย์ครับอาจารย์ด้วยเวลาอีกประมาณ2 นาทีทางทีวีเดี๋ยวเราคุยต่อออนไลน์ขั้นตอนมันย้อนแย้งกับคือหน้างานกับทางสั่งการมาเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับว่าไม่ต้องมีใช้เอกสารอะไรแต่ปลายทางยังต้องไปคือมัน2 อย่างนะครับคือถ้าว่ากันตามพรบปภ.ผมพูดอย่างนี้นะครับว่า
กฎหมายเราเนี่ยไม่ได้แย่ อืม พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับอำนาจเนี่ยในการทั้งป้องกันและบรรเทาอยู่กับกระทรวงมหาดไทย อืม รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการเลย ทั้งป้องกันและบรรเทา ครับ แล้วก็มาเป็นชั้นผู้ว่าก็เป็นผู้อำนวยการ อืม จังหวัดนะครับในอำเภอก็อำเภอ เทศบาลอบตก็เป็นนายกของแต่ละที่ดูแลไป ทีนี้ไอ้ขั้นที่เรียกว่าป้องกันเนี่ยมัน ครับ มัน ไม่ต้อง ผ่าน พูดแล้วล่ะ ทีนี้ขอให้เป็นบทเรียนนะครับ ว่าเหตุที่หาดใหญ่เนี่ยไม่ควรเกิดอีก อืม สิ่งหนึ่งซึ่งคาดเคลื่อนมากแล้วต้องพูดอย่างยิ่งเลยนะครับ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่าคำสั่งอพยพเป็นอำนาจของผู้ว่า ซึ่งผิด ตามพรบปภเนี่ยนะครับใครเป็นผู้บริการท้องที่ไหนมีอำนาจสั่งอพยพได้เลย นายกเทศมนตรี สั่งได้ มีอำนาจ สั่งได้คือมี2อย่างหนึ่งคือท่านแก้ตัวหรือส ค อ รั ง บ ท่านไม่รู้ซึ่งแย่ทั้งคู่ก็มองในแง่ดีว่าคงจะไม่รู้ ซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าในมหาดไทยต้องสื่อสารกัน จะมารอผู้ว่าสั่งได้ยังไงนะครับน้ำมันมาแล้วใช่ไหมครับทีนี้พอถึงขั้นอันนี้ขอให้เป็นบทเรียนพอในขั้นบรรเทาเนี่ยนะครับผมอยากให้ท่านนายกเนี่ยใช้อำนาจรัฐมนตรีมหาดไทย ความจริงเนี่ยนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยถ้าเกิดไม่ทำให้เต็มที่เนี่ยนายกสั่งรัฐมนตรีมหาดไทยได้ ใช่ แต่พอดีเป็นคนเดียวกัน จะเป็นทั้งนายกและเป็นรัฐมนตรีมหาดไท ได้ ย ท่านเต็มที่ไปเลย ทีนี้ในส่วนของเยียวยานะครับ ครับ ไอ้พรบปภนะครับไอ้เป็นเรื่องของฝ่ายทางการนะ เช่นถ้าผมเป็นอบตผมก็มีหน้าที่ออกสื่อให้ชาวบ้าน ครับ เทศบาลก็มีรับรอง คือไม่ได้บอกว่าชาวบ้านประชาชนมีภาระนะ อ่า ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของทางการเนี่ยนะค ครั รับบ อยู่พื้นที่ไหนก็รับออกสื่อให้เขา อืม นะครับดังนั้นแล้วอธิบดีเป็นคนกำหนด ครับ ว่าแบบในการหน้าตาหนังสือต้องมีอะไรบ้าง คือหมายถึงว่าอธิบดีเนี่ยทำให้ง่ายที่สุดไปเลย นี่อาจารย์ตัวนี้มีประโยชน์มากเลย ชาวบ้านสับสนเหมือนกันว่าโครงสร้างหน่วยงานราชการเป็นอย่างไร แล้วที่สุดแล้วเรื่องทั้งหมดนี้ต้องมีคนรับผิดชอบหรือเปล่า แล้วเราจะทำประชาชน มหาดไทย ต้องทำยังไงต่อ เริ่มต้น เนี่ย คือกระทรวงมหาดไทย เดี๋ยวอยากผู้ชมติดตามมีความรู้มีสาระมากเลยเดี๋ยวติดตามกันต่อในช่องทางออนไลน์นะครับทาง YouTube เทโลดิจิทัลนะครับทางทีวีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ผมก็บอกมันไม่ใช่มันไม่มีแสวงมาหมด สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการถกไม่เถียงเวอร์ชันออนไลน์นะครับ วันนี้อยู่กับผมกายสวิทย์ลีละพงษ์วัฒนารับหน้าที่แทนคุณทินโชคกมลกิจ1 วันนะครับ พร้อมกับแขกรับเชิญของเรานะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ นะแล้วก็ด้านขวามือของผมนะครับได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์พิชัยครับ สวัสดีครับ คุยกันต่อหน้าทางทีวีเลยนะครับอาจารย์ปริญญาสุดท้ายแล้วที่สุดแล้วจากเหตุการณ์มหาอุทกภัยทางภาคใต้โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะต้องมีคนมารับผิดชอบไหมครับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นตัวเลขอย่างโรงพยาบาลมอหาดใหญ่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นกระทรวงสาธารณสุขแถลง140 ศพครับครับคือผมคิดว่าตัวเลขเนี่ย140นี่ถือว่ามากนะแต่ทำไมคนรู้สึกว่าน้อยกว่าที่คาดเพราะมีการไปพูดว่า500 1,000ไง140ก็เลยกลายเป็นเหมือนน้อยแต่จริงๆนี่ถือว่ามากนะครับคือเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ควรจะมีใครตายด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องน้ำเนี่ยนะครับผมพูดอย่างนี้จะพูดเรื่องใครต้องรับผิดชอบต้องพูดก่อนนะมันพลาดตรงไหนคือมันพลาดใน2 ส่วนนะครับส่วนแรกเลยเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเลขาธิการสำนักทรัพยากรน้ำนะครับสธนช.ทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาต้องมาคอยบอกคืออย่างปกติเนี่ยอย่างตอนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเขาจะประชุมกันนะในคณะกรรมการเนี่ยก็จะมีทั้งกรมอุตุมีทั้งกรมชลประทานมีทุกส่วนที่เกี่ยวข้องหน่วยงานน้ำทั้งหมดมาอยู่ด้วยกันแล้วก็คอยวิเคราะห์ซิว่าอย่างประตูน้ำที่เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาชัยนาทจะระบายน้ำเท่าไหร่ก็จะบริหารจัดการให้มันเกิดปัญหาน้อยสุดแต่คราวนี้ในภาคใต้เนี่ยนะครับไม่มีการดำเนินการตรงนี้ไม่ถึงการบูรณาการข้อมูลอย่างนี้แล้วถ้าพูดแรงๆเนี่ยเหมือนกับสนทชเนี่ยเหมือนกับเขาแบบทำอะไรอยู่คือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามีการเปลี่ยนนะครับท่านเลขาธิการสธนชเนี่ยไปอยู่สภาพัฒน์มันก็เลยเหมือนกับว่างขึ้นมาแล้วกรรมการหลายท่านที่อยู่ในคณะกรรมการก็บอกแปลกใจมากไม่มีการเรียกประชุมตอนนี้ข้อมูลมันมีแล้วเพียงแต่ว่าพอไม่ประชุมปุ๊บตอนนี้ปัญหาข้อที่2เนี่ยนะครับท่านนายกเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับท่านก็ไปบอกประชาชนว่าเอาอยู่คือระลอกแรกเนี่ยเอาอยู่จริงแต่ระลอกหลังที่มาเยอะเนี่ยมันม้ามเยอะมากรอบนี้เอาไม่อยู่รอบแรกเนี่ยมาจากคอหงที่อาจารย์พิชัยบอกไปคุยไปแล้วรอบที่2มาจากสะเดาสะเดากับมาทางนครศรีธรรมราชสันกลาคีรีทีนี้มันอย่างนี้คือเขาคิดว่าเอาอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าหลังปี53เนี่ยนะครับมีการขุดคลองรอ1คลองรอ1นี่คือไม่ใช่ว่าเอาน้ำออกจากตลาดหาดใหญ่นะไปดักข้างหน้าเลยไปตัดคลองอู่ตะเภากับคลองต่ำที่มาจากนครศรีธรรมราชตัดไปลงทะเลสาบเลยเขานึกว่าเอาอยู่ทีนี้ปรากฏว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันมากกว่าเมื่อปี53เยอะมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะสภาวะโลกร้อนคือน้ำแข็งขั้วโลกละลายเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่น้ำทะเลสูงขึ้นนะแต่น้ำในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่าปัจจุบันว่าแม่น้ำในอากาศเนี่ยในบรรยากาศมันมากขึ้นด้วยถึงตอนตกลงมาเนี่ยมันหนักในรอบ300 ปีไอการเตรียมพร้อมของเรานี่พูดเปรียบเทียบนะครับตอนปี2554เนี่ยผมก็ตอนนั้นเป็นรองที่การบดีฝ่ายการนักศึกษาธรรมศาสตร์ก็มีหน้าที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พักพิงนะครับก็ระดมมาสมัครนักศึกษาเนี่ยตั้งศูนย์พักพิงช่วยประชาชนแบบที่มอ.ก็ทำนั้นทำที่ธรรมศาสตร์คนมาพักก็ 4-5,000 คนนะครับผมเรียนตรงๆว่า14 ปีผ่านไปรอบนี้มันต้องพร้อมนะไงมันต้องเรียกว่าเพราะพรบปพเนี่ยป้องกันบรรเทาก็ออกมาปี60ก็บทเรียนนะออกมาให้จากนี้ไปต้องแล้วแผนเผินมีหมดแล้วนะครับเพราะการป้องกันทุกจังหวัดต้องมีแผนหมดแผนมีหมดแต่ไม่ทราบว่าทำไมถึงยังเกิดเหตุแบบนี้อันที่1คือไอ้การเตือนเรื่องน้ำมันหายไปอันที่2เนี่ยนะครับคนในพื้นที่ผู้มีอำนาจเนี่ยคือนายกเทศบาลนครคนแรกนะที่ต้องสั่งอพยพดันมาเป็นคนที่บอกว่ารอไม่ต้องห่วงทีนี้เนี่ยผมก็พูดอย่างนี้นะประการสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยเนี่ยนะครับคือท่านนายกเนี่ยนะครับใช้กฎหมายหลายฉบับมากเกินไปแล้วมันมาทับไอ้พรบป้องกันบรรเทาสาธารณภัยยังไงครับจำได้ไหมฉบับแรกคืออะไรปีวัน24 กันยานะครับก็ตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ชื่อยาวๆนะภัยธรรมชาติก็ตั้งร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้อำนวยการพอวันรุ่งขึ้นก็สมช
นะครับสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ชงให้นายกประกาศให้สงขลาเนี่ยเป็นอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นผู้คำนี้นะเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินทีนี้เนี่ยมันผิดฝาผิดตัวคุณกาย เพราะว่าพรกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันใช้จัดการปัญหาคนปัญหาความมั่นคงที่เกิดจากคนนะครับมันไม่ใช่คือผมให้ฟังเล่าให้ฟังนะพอประกาศปุ๊บมีอำนาจแล้วครับหนึ่งห้ามไม่ให้บุคคลออกนอกเคหสถานนะครับห้ามไม่ให้มีการประชุมมั่วสุมหน้าที่ใดๆ3ห้ามเสนอข่าวนะ4ห้ามใช้เส้นทางคมนาคมหรือยานพาหนะห้ามใช้อาคารต่างๆเนี่ยมันห้ามคนมันห้ามน้ำไม่ได้มันไม่ได้หมายถึงธรรมชาติโดยตรง มันคือภัยธรรมชาตินะตอนนี้คือมันเป็นภัยเรื่องประท้วงใหญ่มีการผู้คนในแบบนี้นะฮะแต่ทีนี้หรือมันมีปัญหาที่กระทบต่อความมั่นคงแต่มันไม่ใช่จัดการภัยธรรมชาติจัดการภัยธรรมชาติคือพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่มีข้อหนึ่งครับที่ผมเรียนว่าอำนาจนี้ไม่มีไม่มีการใช้ครับวงเล็บ 6 ของมาตรา9ครับสั่งให้อพยพประชาชนออกจากพื้นที่ตอนนั้นไม่ทันแล้วไหมอาจารย์ก็ในวันที่25ยังได้อยู่รอบแรกใช่ไหมใช่วันที่25เนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่นะยังทันอยู่นะวันอังคารวันจันทร์วันอังคารนะอาจารย์ครับ25เหตุการณ์น่าจะวันศุกร์เสาร์เนอะศุกร์เสาร์ศุกร์คืออย่างนี้ผมศุกร์พูดให้ครบถ้วนก่อน24คืนแต่มันอพยพไม่ทันแล้วไงอาจารย์ใช่แต่ว่าอย่างนี้สุดท้ายต้องอพยพอยู่ดีคือหมายนึงว่าตอนที่ผู้ว่าสั่งเนี่ยน้ำถึงหลังคาแล้วนะคุณกายตอนที่สั่งอพยพน่ะน้ำถึงหลังคาแล้วนะครับเราสามารถจะรู้ล่วงหน้าได้อย่างน้อย6 ชั่วโมงนะครับที่มาจากคลองอุตภาวกับคลองต่ำเนี่ยผมเข้าใจว่าถามคนในวงการบอกรู้ล่วงหน้า6 ชั่วโมงแต่ตอนนั้นเนี่ยมาสั่งอพยพเนี่ยน้ำถึงหลังคาแล้วนายกพูดไปก็ไปกระทบท่านนายกหัดใหญ่ทีว่าท่านไปรอผู้ว่าสั่งทีนี้ผมพูดถึงตรงนี้กันเลยครับเมื่อประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยอำนาจของผบ.สูงสุดก็มีอำนาจที่จะสั่งซึ่งไม่มีการสั่งเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะกฎหมายมันหลายตัวเกินไปแล้วไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนดูภาพรวมเอางี้นะพอน้ำท่วมแล้วเนี่ยไปสั่งอพยพเนี่ยมันต้องมีเรือไปรับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีเรือมันดูไม่พร้อมเลยอันที่2คนก็จะอพยพนะอันที่2นะครับอพยพไปไหนครับเข้าไปไม่ถึงด้วยซ้ำอาจารย์ต้องมีศูนย์พักพิงผมเรียนว่าอย่างมาเลเซียเปรียบเทียบกันนะมาเลเซียเนี่ยเขามีแผนรับมือดีมากเขามีหน่วยงานเนี่ยนะครับเหมือนกับเราเนี่ยปภ.แต่เขาพร้อมมากเขามีศูนย์พักพิงทั่วประเทศเนี่ย 9,000 แห่งรองรับคนได้2,200,000 คนแล้วปรากฏว่าในข่าวเนี่ยเข้าใจว่าฝนเนี่ยลูกเดียวกันนะครับเขาก็หนักเหมือนกันเขาเปิดศูนย์พักพิงไป 200-300 แห่งอบพยพคนไปสัก 2-30,000 คนน่ะแล้วการสูญเสียเขาน้อยมากคุณกายเห็นภาพเขาไหมเขามีเต็นท์มีที่นอนแบบพร้อมทุกอย่างมีล่วงหน้า3 วันรู้ว่าน้ำมาแน่อพยพเลยมาเลเซียเลยสูญเสียน้อยมากครับของเราเนี่ยผมเรียนว่าตอนปี54 14 ปีผ่านไปเนี่ยนะครับต้องชื่นชมมอ.และทุกแห่งที่ทำนะครับแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของภาครัฐเป็นหลักไม่ใช่เหรอเมื่อภาครัฐไม่มีมอ.เขาต้องเปิดนักศึกษาอาจารย์เขาจัดการกันเองนะคือผมหมายถึงว่ามันก็ยังเป็นเหมือนกับพูดแรงๆเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างจะเป็นตามมีตามเกิดเนี่ยอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ดีภาคประชาชนก็ดีต้องมารวมตัวกันช่วยเหมือน14 ปีที่แล้วเลยตรงนี้ผมก็เรียนว่าขอให้เป็นบทเรียนนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคือผมถึงบอกไปนะครับว่าพอกฎหมายมันทับซ้อนกันเนี่ยมันไม่มีใครเห็นภาพรวมยกตัวอย่างเช่นเหมือนเจ้าภาพอย่างนี้เหรออาจารย์พอน้ำท่วมแล้วเนี่ยนะครับต้องเอาคนออกมานะครับอย่างน้อยเนี่ยผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มเบาะบางที่ต้องฟอกไตต้องไหนต้องออกมาก่อนเลยคำถามคือมีใครเห็นภาพรวมไหมว่าซอยไหนเข้าหรือยังถนนเส้นนี้ไปหรือยังข้อมูลโซนนั้นโซนนี้นะยังเรื่องโซน8เขต8ก็เพิ่งมาได้ยินทีหลังใช่ไหมเมื่อมีการอธิบายเรื่องว่าเอ๊ะทำไมมีปืนยิงก็บอกไล่หลังว่าเขต8เป็นเขตที่เป็นมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องพวกนี้อะไรประมาณนี้นะมาอธิบายทีหลังแต่มันต้องมีคนเห็นภาพรวมไงทุกโซนทุกเขตเนี่ยใครจะไปโซนไหนยังไงผมเขาจะมีความพยายามในการดำเนินการและประชุมกันอยู่แต่ว่ามันไม่เห็นการจัดการในภาพรวมเอาไว้ง่ายครับร้อยเอกธรรมนัสกับผบ.สูงสุดเนี่ยใครอยู่เหนือใครใครเป็นคนบริหารจัดการในภาพรวมเห็นไหมเพราะร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาลงไปพื้นที่เนี่ยนะถ้าว่าตามคำสั่งนะคุณธรรมนัสเนี่ยนะครับบริหารจัดการน้ำนะที่ไปช่วยคนเนี่ยคือเป็นเรื่องของคำสั่งฉบับต่อมาของนายกนะตอนข้อมอบ8 รัฐมนตรีดูแล8 จังหวัดคุณธรรมนัสก็ดูจังหวัดสงขลาทีนี้เรื่องการบริหารจัดการเนี่ยถามอาจารย์พี่ชายต่อคือตอนแรกอย่างร้อยเอกธรรมนัสบอกเลยที่คุยทางทหารโซนสีนั้นไม่ต้องที่จะบอกเลยว่าโซนแต่ละโซนมันจะไปแบ่งกันได้ยังไง
มันก็เลยเกิดเป็นวิวาทะเกิดขึ้นด้วยอาจารย์พี่ชาย คือประเด็น กรณีคุณธรรมนัสเนี่ยก็เห็นภาพชัดว่าวิธีคิดในการจัดการน้ำเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาอยู่นะเพราะว่าคือคนเป็นผู้นำในสถานการณ์วิกฤตมันต้องฟังข้อมูลจากพื้นที่ แล้วก็เขาเสนอมาก็ต้องฟังเขาก่อน ไม่ใช่อันนี้อยู่ๆก็ไปตัดบทดื้อๆไม่ได้รับฟังว่าทำไมต้องแบ่งเป็น4โซนเหตุผลอะไรบ้างแล้วจึงมาค่อยวินิจฉัยพออยู่ๆเขาเสนอให้แบ่ง4โซนปั๊บก็พูดแทรกขึ้นมาเลยว่าไม่ต้องอันนี้มันใช้ไม่ได้นะบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยก็คือคิดว่าตัวเองมีความรู้ทั้งที่อาจจะไม่มีก็ได้นะอันนี้ก็แหละปัญหาใหญ่ของไอ้โครงสร้างอย่างที่เราว่าเนี่ยโครงสร้างการเมืองแบบระบบอุปถัมภ์แบบบ้านใหญ่อุปถัมภ์มันเลยผลิตนักการเมืองแบบนี้ขึ้นมาขาดความรู้เพียงพอที่จะจัดการกับปัญหาเรื่องภัยพิบัตินั่นเองเพราะเขาไม่คุ้นชินกับเรื่องแบบนี้ก็ใช้แต่เครือข่ายของตัวเองแล้วก็ท่าทีที่ปฏิบัติต่อบรรดาข้าราชการหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เป็นท่าทีที่แบบบ้านใหญ่สั่งลูกน้องไม่ค่อยได้ให้เกียรติของข้าราชการเท่าไหร่ที่เขาจะมีข้อมูลในพื้นที่แล้วก็สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีการจำแนกแยกแยะเพื่อที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายพื้นที่เป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ทีมที่จะลงไปในการแบ่งงานกันทำแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีก็คือว่ามันไม่มีในระบบเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า ICS หรือว่า Incident Command System เลยพอไม่มีอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับที่อาจารย์ปริญญาว่านะทุกคนก็สับสนไม่รู้ว่าใครเป็นใครพอไม่มีระบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีการรายงานสถานการณ์รายวันไม่มีการกำหนดทรัพยากรอยู่ที่ไหนไม่มีการกำหนดว่าบุคคลใครบ้างที่จะต้องทำอะไรก็ทำกันตามมีตามเกิดช่วยเหลือก็ตามมีตามเกิดอพยพก็ตามมีตามเกิดจุดพักพิงก็ตามมีตามเกิดทั้งหมดเลยนะนี่คือปมปัญหาคือถ้าหากว่าเขารู้ว่าตัวเองถูกแต่งตั้งแบบนั้นแล้วถ้ามีความรู้เนี่ยเขาก็จัดตั้งได้แต่คราวนี้เนี่ยก็จัดตั้งก็ลำบากแล้วก็เจอนายกสั่งคำสั่งซ้อนก็มาอีกคราวนี้แล้วก็หันไปมองหน้าสินะแล้วใครจะเป็นคนสั่งพอไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งเนี่ยมันก็คือเท่ากับไม่ได้สั่งสถานการณ์มันก็ไร้ทิศไร้ทางอย่างที่เราเห็นกันจากพื้นที่สะท้อนออกมาเยอะแยะไปหมดเลยดูไม่มีเอกภาพอาจารย์เหมือนกับว่าศักยภาพของผู้นำด้วยในการที่จะบริหารจัดการแก้ปัญหาอันนี้ผมเรียนว่าที่หนึ่งคือขอให้เป็นบทเรียนให้บทเรียนขออภัยนะทีนี้ข้อต่อไปคือระยะฟื้นฟูเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยตอนนี้คนดูเรื่องเร่งด่วนที่ผ่านมาทุกครั้งเราจะพูดคำนี้บ่อยมากคือชอบทำบทเรียนแต่ไม่เคยเอาบทเรียนมาใช้มันมีเต็มไปหมดเลยอาจารย์จะท่วมบ้านแล้วในบทเรียนเนี่ยคือผมเห็นด้วยนะครับว่าเรื่องนี้มันต้องเอามาพูดกันจริงจังว่ามันพลาดตรงไหนแล้วใครต้องรับผิดชอบบ้างตรงนี้ต้องพูดให้ชัดเจนนะครับแล้วทีนี้ไอ้บทเรียนมันจะเกิดได้ในต่อเมื่อยอมรับว่าผิดพลาดทีนี้ผมว่าคุณอนุทินก็ยอมรับว่าบกพร่องไปอันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่ดีนะครับแล้วก็กล้าลงไปรับเสียงคนที่เขาวิจารณ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับส่วนในแง่ที่ว่าจะตีตื้นได้แค่ไหนถ้าดูโพลของอาจารย์พิชัยเนี่ยก่อนและหลังเนี่ยก็ตกมาเยอะอยู่ที่ว่าช่วงฟื้นฟูเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าเกิดช่วงฟื้นฟูยังไม่เร็วพอเนี่ยนะครับก็จะตีตื้นได้ยากคือจะฟื้นได้เหมือนก่อนหน้าน้ำท่วมก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วช่วงนี้ปัญหามันก็ไม่ง่ายนะเพราะอะไรไหมครับเพราะพอน้ำลงเนี่ยสถานการณ์เหมือนค่อยชั่วคือสถานการณ์เนี่ยถึงตายเนี่ยมันผ่านไปคือผมเรียนว่าที่หาดใหญ่มันหนักมากเนี่ยเพราะว่าน้ำมันแรงทำไมน้ำแรงครับผมจำได้ปี54นะครับน้ำท่วมเนี่ยนะครับที่ธรรมศาสตร์รังสิต1 เดือนเต็มน้ำเข้า23ตุลาน้ำลด22พฤศจิกา1 เดือนเต็มคุณกายเนี่ยเห็นไหม3 วันลดเพราะน้ำมันไหลผ่านภาคใต้มาเร็วไปเร็วนะคืออย่างนี้ฮะน้ำเนี่ยมันไหลผ่านที่คนพูดว่าหาดใหญ่เป็นกระทะเนี่ยก็พูดถูกครึ่งเดียวหาดใหญ่ไม่ใช่กระทะนะครับมันเป็น3 ด้านด้านหนึ่งคือจากข้างใต้คือสันกลาคีรีทางฝั่งนี้ก็เป็นสะเดากับคอหงคือถ้าพูดกลับกันคือตรงเนี้ยอันนี้มาจากสันกลาคีรีใช่ไหมฮะจากอำเภอสะเดาใช่ไหมอันนี้คอหงอันนี้สะเดาเนี่ยไอ้นครศรีธรรมราชลงมาเนี่ยหาดใหญ่มันเป็นทางลงมาอย่างเงี้ยทางน้ำมันเปิดทางไม่ใช่กระทะมันมีลงมาทางล่างทีนี้หาดใหญ่คือมันทางผ่านน้ำของอู่ตะเภาคลองอู่ตะเภาเลยนะครับนักวิชาการเขาบอกว่าลุ่มน้ำอู่ตะเภาตรงนั้นเนี่ยมัน 2,500 ตารางกิโลเมตรแล้วมันทั้งหมดลงมาอยู่ตรงหาดใหญ่คือมันไม่ได้มาจมที่หาดใหญ่มันผ่านหาดใหญ่พอผ่านหาดใหญ่เนี่ยน้ำก็เลยเชี่ยว
ครับ พอน้ำเชี่ยวปุ๊บการช่วยคนก็ยิ่งยากเข้าไปอีก อืม เหมือนปี 54 นะพอน้ำมาแล้วเนี่ยตอนน้ำมาเร็ว พอมาแล้วมันนิ่ง อืม การเอาเรือไปช่วยคนตามบ้านหรือข้าไปแจกมันทำไม่ยาก อืม ไอ้คราวนี้มันยากมากเพราะน้ำโจทย์ก็เลยยากเข้าไปอีก อ่า นะครับผมที่ผมพูดในบทเรียนเนี่ยผมใช้แค่คำว่าแบบนี้นะ อืม หนึ่ง อืม จากนี้ไปนะครับต้องมีการเตรียมพร้อม อืม ในแง่ที่ว่าหนึ่งศูนย์พักพิง อืม ทุกเทศบาล ครับ ทุกอบต อืม ทุกเมืองต้องมีศูนย์พักพิงครับคือตรงไหนแล้วต้องมีเต็นท์มีอาหารแห้งมีอะไรพร้อมเลย ครับ นะครับสองวิธีการซ้อมอพยพเนี่ยนะครับไอตอนนี้เราดีขึ้นนะครับมีเซลล์บอร์ดแคสต์แต่ขอโทษทีมันไม่เหมือนเตือนภัยไฟไหม้ นั่นแหละสิอาจารย์ เตือนไฟไหม้คือมันกิ้ง อ่า แล้วซ้อมปีละครั้งคนก็ออกจากตึกเลย อืม อันนี้มันเข้ามาที่ SMS อ่า คนก็ยัง งงๆ ถึงมาไม่ถึงมั่งยังงงแล้วเราฟังนายกเทศมนตรี อืม แล้วระบบของเทศบาลหาดใหญ่ก็อย่างนี้นะคุณกายเห็นไหมพี่เห็นใช่ไหมก็จะมีป้าย อ่า อ่าฮะ นะ อ่า มี จ้ะ มีเขียวมีเหลืองมีแดง อ่า แล้วมีธงปัก อ่า ขอโทษทีฮะใครจะไปคอยดูธงจนน้ำมา บ้านฉัน แล้ว ไม่ได้ แถมเนี่ยนะครับเขาไปดูกันเนี่ย อ่า ยังธงเขียวอยู่เลย อ๋อ เพราะมันน้ำขึ้นมาแล้วใครไปเปลี่ยนธงแล้วใครจะมาดูธงคือมันต้องใช้ตัวไอ้ระบบผ่านทางมือถือ ครับ แล้วมันต้องร้ายแรงเหมือนกับซ้อมไฟไหม้อะ อ่า เพราะมันต้องแบบ ทัน ต้อง ทีทันใดเลย ทันใด นะอาจารย์ เนี่ยผมเท่าที่ผมดูข่าวนะครับเขาบอกว่าเทศบาลของปัตตานีเนี่ย อืม จัดการดี อืม นักข่าวลงพื้นที่มาเขาบอกเขาเตือนตลอดเวลา ครับ แล้วแบบเตรียมพร้อมก่อนน้ำมา อ่า อย่างเงี้ยอย่างหาดใหญ่เนี่ยคือต้องเปลี่ยนใหม่ละ อ่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าแผนของปอพมีเนี่ยผมก็ต้องมากางดูแล้วมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆถึงเป็นแบบนี้ อืม แล้วเอาใหม่ ครับ ตั้งหลักกันใหม่ทีนี้กลับมาปัจจุบันเนี่ยผมว่าสถานการณ์ฟื้นฟูเนี่ย อืม นะครับแม้ว่าน้ำลงไปแล้วเนี่ยแต่เรื่องอื่นจะตามมาเยอะ อืมอืม มันไม่ใช่แค่ล้างบ้านนะ อืม ไอ้เรื่องของศพเนี่ยผมว่าคงใกล้จบแล้ว ครับ ตัวเลข ครับ นะครับก็ต้องคืน อืมอืม คืนไปนะครับตัวเลขคงเกิน อืม 140เพราะเห็นว่ามีรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีก 3-40 คน อ่าอ่า นะครับอาจจะมีตกค้างอีกบางหลัง ครับครับ นะครับแต่ระยะยาวเนี่ย อืม นะครับมันจะมีอะไรต่ออะไรตามมาอีกบางเรื่อง อืม นะครับเช่นโรคที่มากับน้ำ อืมอืม นะครับ สุข หรือว่าโรค อนามัย ฉี่หนูสุขอนามัยโรค ครับ ระบาดจะเกิดไหมก็ต้อง อ่า ป้องกันเอาไว้ อันนี้คือเรื่องที่จะ แล้ว เกิด ความ ขึ้น เสียหายเนี่ยนะครับคือคนตายเนี่ยผมก็ชมนะครับที่ว่าเขาถึงแม้ไม่จมน้ำตาย อ่า แต่การเสียชีวิตมันเกิดจากเพราะน้ำท่วม อืม เช่นไปฟอกไตไม่ทันเลยไตวายอันนี้ก็ต้องให้ อันนี้ผม ครับ ผมเข้าใจว่ารัฐบาลก็ อ่า โอเคแล้ว อ่าอ่าการเยียวยา ก็จะมีคนที่ตายทั้งเป็นอีก อืม คือไม่ตาย อ่า แต่เหมือนตายทั้งเป็น ไม่เหลืออะไรเลย ใช่ไปคือไม่เหลืออะไรยังเพราะว่านะแค่ ครับ กลับไปเสมอตัวจะไปกู้เข้ามา10 ล้านอย่างเงี้ย ใช่ใช่นี่แห ก็ ละ เนี่ยอย่างมาตรการเยียวยา รัฐบาลนายกบอกเลยเดี๋ยวให้กู้ 100,000อาจารย์พิชัย ปลอดดอกเบี้ย1 ปีใช่ไหม ครับ คนบอกเฮ้ยชาวบ้านต้องไปเป็นหนี้อีกเหรอ ครับ มาตรการเยียวยาตรงนี้ อ่าฮะคือมันมีอย่าง 9,000 เนี่ย อ่า ก็แค่เอาไปซื้ออาหารใช่ไหม เป็นเบื้องต้น เป็นเบื้องต้น ครับ แต่ความเสียหายของบ้าน อืม ซึ่งท่วมหลังคา อืม ชั้นหนึ่งเกือบทั้งหมดอะที่หาดใหญ่ไม่รู้เท่าไหร่ อืมอืม อันนี้คือต้องกู้ใช่ไหมแสน ครับ แล้วก็พวกนักธุรกิจอะพวกแม่ค้า อืม ที่สินค้าเสียหายหมด อืม กู้หนี้ยืมสินมาทำร้านเป็นหนี้จะทำยังไง อืม กับ คือรายย่อยอ่ะ อื อ่าม อืม แล้วก็เยอะด้วย ครับ ที่หาดใหญ่ เพราะงั้นเนี่ยนี่คือสภาพปัญหาที่จะตามมา ซึ่งก็ต้องมีการแก้ไขกันเป็น ครับ ขั้นตอน แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพจิตหลังจากนี้ อืม ที่จะต้องดูแล ต้องมีการระบุอย่างชัดเจนนะว่าคน ครับ ไหนเป็นเคสเสี่ยง อืม ที่จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิต เครียดซึมเศร้า อืม แล้วก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะคนที่สูญเสียจนกระทั่งล้มละลาย พวกนี้เนี่ย อืม ก็จะต้องไปวิเคราะห์แล้วก็กำหนดเคสต่างๆ ระดับความเสี่ยง อืม ของแต่ละเคสแล้วก็ลงไปสั่งให้กรมสุขภาพจิตเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางด้านสุขภาพจิตลงไปให้คำปรึกษาอะไรต่างๆ ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ได้มีข้อมูลเลยนะอาจารย์ ปกติก็จะมีข้อมูลการไปประเมินสุขภาพจิตของคนในพื้นที่นะอาจารย์ ว่ามันอยู่ในเคสแบบไหนอย่าง ก็ ไร อาจจะกำลัง ข้อมูล ทำอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าทำแล้วกรุณาแจ้งให้ประชาชนทราบด้วยเราจะได้เบาใจ ครับครับ คือผมพูดอย่างนี้ว่าในทางกฎหมายนะอันที่ต้องเลิกก่อนเลยเนี่ยนะครับคือคำสั่งของนายกรัฐมนตรีนะครับที่รวบอำนาจของรัฐมนตรีตามพรบต่างๆ ทั้งหมด 38 ฉบับมาไว้ที่นายกอ่ะ อืมอืม คงต้องการให้มีอำนาจเด็ดขาด ครับ พรบทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันเขารวบมาหมดเลย 38 ฉบับ อืมอืม ที่พอรวบมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าคนแก้ปัญหาคือผบสูงสุดกับ ร้อยเอกธรรมนัฐ แล้วรัฐมนตรีเกษตรกับ ครับ รองนายก อืม มันก็เลยเกิดปัญหาความลักลั่น ทีนี้ผมคิดว่าอันที่ต้องเลิกก่อนเลยคืออำนาจให้รัฐมนตรี
ไปซะยกเลิกตัวนี้ไปก่อน อันที่สองเนี่ยไอการประกาศให้ท้องที่สงขลาอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินผมว่าก็ควรจะยกเลิกไปซะเพราะว่ามันอย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่ใช่กฎหมายที่เหมาะสมในการมาใช้แก้ปัญหา ผมเข้าใจว่ามันจะมีข้อเนี้ยที่ก็ยังอยากใช้กันอยู่เพราะมันมีเรื่องเบิกจ่ายเรื่องเงินพอฉุกเฉินเนี่ยมันข้ามขั้นตอนอะไรบางอย่างได้ เยียวยาได้รวดเร็ว แต่ผมเรียนว่างี้ครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับเป็นผู้อำนวยการกลางนะครับในการดูแลและป้องกันสาธารณภัยทุกจังหวัดทุกจังหวัดนี่ผมหมายถึงอยุธยาด้วยนะไม่ใช่แค่ทั่วประเทศนะไม่ใช่แค่อยุธยาที่ท่วมมา4 เดือนแล้วด้วยนะแต่เราจะเจาะเฉพาะหาดใหญ่ก่อนเนี่ยนะครับหรือว่าภาคสงขลาแล้วก็8 จังหวัดของภาคใต้ปัตตานีสตูลที่โดนหนักใช่ไหมไอการบอกว่าแบบฟอร์มเนี่ยในการที่จะรับรองว่าเสียหายอะไรเนี่ยอธิบดีเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจกำหนดก็ทำให้มันง่ายไปเลยสร้างภาระน้อยที่สุดใช้กระดาษน้อยสุดนี่ยังมาต้องมาซีล็อกก็อธิบดีบอกเองอาจารย์บอกว่าแค่ไม่ต้องใช้เอกสารอะไรแปลว่านโยบายเนี่ยใช้ได้แล้วแต่ว่าในทางปฏิบัติท่านก็ต้องไปกำชับนะครับคือบางทีผมบอกไว้เลยว่าแนวทางที่สั่งการกันมาตามหนังสือเนี่ยมันไปไม่ถึงผู้ปฏิบัติเอาง่ายๆเนี่ยเมื่อกี้ผมยังพูดอยู่เลยว่านายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่ยังนึกอยู่เลยว่าอำนาจอพยพเป็นอำนาจผู้ว่าเท่านั้นอันเนี้ยผมยังคิดว่าทำยังไงให้ไปถึงให้ได้คือมันต้องเป็นการไปตามดูอ่ะผมเองก็ลองก่อนมาเข้ารายการนะครับผมก็ลองเข้าเว็บเยียวยา 9,000 เป็นไงคนคงเข้าเยอะผ่านไป10 นาทียังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้ไม่เมื่อกี้เหมือนกันผมว่าคนคงเข้าเยอะข่าวเย็นอาจารย์ผู้สื่อข่าวของเราคุณหนึ่งอัธพลช่อง 7ก็ไปมี QR code ใช่ไหมที่หน้าที่ลงทะเบียนเนี่ยสแกนปั๊บไปโผล่หน้าอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนไม่สามารถใช้งานได้คืออันนี้ไม่ได้จับผิดนะแต่ผมต้องการจะรู้ว่าขั้นตอนปัจจุบันเนี่ยมันยังยากเกินไปไหมยังง่ายหรือเปล่าอยากจะเข้าไปรีวิวอ่ะปรากฏว่ายังเข้าไม่ได้เนี่ยอันนี้เข้าใจดีก็เห็นใจนะก็ต้องรีบแก้เรามีกระทรวงดีนี่เนี่ยเงียบไปเลยครับก็เรียนว่าตอนเนี้ยนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยไอ้อำนาจตามกฎหมายอื่นเลิกมาใช้ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นหลักอย่างมีหลายกฎหมายมีหลายอำนาจมันดูซับซ้อนกันรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการทั้งประเทศรองผู้บัญชาการคือปลัดกระทรวงมหาดไทยสั่งการได้หมดทั้งประเทศแล้วก็จะมีคณะกรรมการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยระดับชาตินายกนั่งหัวโต๊ะนะครับแล้วก็ต้องมีกรรมการคือใครบ้างครับแม่ทัพทุกเหล่าเลยครับทุกกองทัพเลยครับมันอยู่ในนี้หมดทุกหน่วยงานสำคัญอยู่ในนี้หมดเลยภายใต้นายกรัฐมนตรีใช่ครับสั่งการได้เลยเนี่ยอาจารย์วิชัยมองไงฮะเรื่องของการเนี่ยการสั่งการนับจากนี้เป็นต้นไปอาจารย์มองว่ายังไงมองไปข้างหน้าคือมองไปข้างหน้าก็ต้องเอาพรบเนี่ยมาทบทวนนะแล้วก็มาไปอะไรฝึกซ้อมนะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องการโยกย้ายนะคือเรื่องการโยกย้ายเนี่ยมันจะต้องปรับวิธีคิดใหม่ทั้งหมดคือปกติเนี่ยผู้ว่าเนี่ยเป็นคนดูแลเบื้องต้นในระดับจังหวัดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ายังใช้การบริหารราชการแบบรวมศูนย์อำนาจในปัจจุบันอยู่ก็ต้องปรับวิธีคิดในการโยกย้ายอย่างเช่นก็ต้องจำแนกเลยว่าจังหวัดไหนจะช่วงเวลาไหนจะมีภัยแบบไหนเข้ามาแล้วก็จากนั้นเนี่ยเวลาย้ายก็คือต้องย้ายคนไปอย่างน้อยๆเนี่ยก็ล่วงหน้าสัก6 เดือนถ้าจะย้ายนะหรือว่าถ้าไม่ย้ายก็เอาคนเดิมอยู่สิ่งที่สำคัญก็คือห้ามย้ายในช่วงเวลาใกล้จะเกิดภัยพิบัติยกตัวอย่างเช่นสงขลาเนี่ยห้ามย้ายเด็ดขาดในช่วงเดือนตุลาตั้งแต่เดือนกันยาตุลากันยาพฤศจิกาธันวาห้ามย้ายผู้ว่าถ้าจะย้ายต้องย้ายตั้งแต่เมษาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เราย้ายหมดเลยนะช่วงเวลานี้เลยแล้วก็เป็นที่รู้ดีว่าภาคใต้ช่วงมรสุมเลขาสนชทั้งที่บดีปภยังคนใหม่เลยเพราะงั้นเนี่ยแล้วก็ถ้าหากว่าสมมติว่าในภาคเหนือฝนมาเดือนพฤษภาก็ต้องห้ามย้ายในช่วงนี้ถ้าจะย้ายก็ต้องย้ายอย่างน้อย6 เดือนอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ต้องปรับวิธีคิดในการโยกย้ายข้าราชการโดยเฉพาะผู้ว่ามหาดไทยแล้วก็ผอ.ที่เป็นแกนหลักในการรับมือภัยพิบัติประเภทต่างๆอันที่2ก็คือเราต้องปรับ mindset ในการที่จะวินิจฉัยว่าจะประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินใช่ไหมที่เขาเรียกสถานการณ์ภัยพิบัติสถานการณ์ภัยพิบัติคือปัจจุบันเนี่ยวิธีคิดในการตัดสินใจของผู้บริหารต่างๆมักจะคิดว่าสถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายเราสามารถที่จะจัดการได้คือวิธีคิดเขามีวิธีคิดแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ
การปรับ mindset ตรงนี้เนี่ยต้องปรับ mindset ใหม่ อืม ก็คือหมายความว่าเวลาสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมองความร้ายแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง หมายความว่ากรณีสถานการณ์สมมติว่าถ้าแบ่งเป็นจำแนกเป็นสถานการณ์เบา ครับ กลางหนักแล้วก็หนักมาก อืมอืม ก็จะต้องปรับไป จากเบาเนี่ยก็เป็นเริ่มเป็นปานกลาง อืม แล้วก็จากปานกลางก็เป็นหนัก ครับ ถ้าหนักเนี่ยก็ต้องประเมินไว้ก่อนว่าหนักมาก ประเมินแบบนี้ไว้เพื่ออะไรเพื่อเตรียมการที่จะรับมือว่าถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์ที่มันเกินความคาดหมายแบบนี้เนี่ยเราจะได้รับมือทัน แล้วทำไมต้องเปลี่ยนแบบนี้ เพราะ assumption เดิมหรือว่าฐานคิดเดิมที่ตั้งแผนขึ้นมาเนี่ยมันคิดมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ 60 หรือมา 53 ครับ ตอนนี้เนี่ยโลกมันแปรปรวนรวนเลย อืมอืม มัน assumption เดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว อืมอืม มันถ้าไม่วางแผนใหม่ ครับ ก็จะต้องปรับระดับการตัดสินใจว่าจะต้องมองในแง่ของ worst case scenario ไว้ก่อน แล้วก็เตรียมการทั้งหมดไว้รับมืออ ม ถ้าไม่เกิดก็ดีไปเสียหายเล็กน้อย ก็เสียเวลา ครับ เสียทรัพยากรไปบ้าง แต่ก็คุ้มค่าถ้าในกรณีถ้ามันเกิดขึ้นมา ครับครับ เพราะฉะนั้น mindset ตรงนี้ต้องเปลี่ยน mindset เรื่องการเตรียมการและที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างกทมอาจารย์ ก็เตรียมพร้อมหมดเลยถ้าเกิดฝนตกแช่7 วันฝนตกหนักเขาก็มีแผนไว้เลยอ่ะเนี่ยคนก็เลยพูดถึงว่านี่ ตอนนี้ มั ความจริง อา ยังไม่มีแผนนะ เออ แค่อาจารย์ชัด เมคุย ชาติให้กันบ้าน ว่าถ้าเกิดเกิดแบบนี้จะต้อง ลอง ทำยังไง ลองทวิดา ทวิดา อาจารย์ทวิดานะครับว่าแบบลองไปทำแผนมาดิถ้าฝนตกแช่ 1,100 มิลลิเมตร 7 วัน ครับ จะเป็นยังไงให้ไป 6 ข้ออ ม ผมจะเติมเพิ่มแล้วต้องมีข้อที่ 7 ด้วยอาจารย์ชัดชาติขาดไปข้อหนึง คืออะไรนะ น้ำทะเลหนุน อ่า อันเนี้ยขาดข้อนี้ไป เพราะว่ากรุงเทพเนี่ยห่างจากอ่าวไทยเนี่ยไม่ไกลแล้วไม่กี่60-70 กิโลถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ย ครับ มันระบายไม่ลง เออเออ ทีนี้ผมเรียนว่าในการป้องกันระยะยาวเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยพอพูดอย่างนี้ทีไรนะมี 2 อย่างคุณกาย ครับ 1 คือต้องขุดคลองเพิ่มระบายน้ำ อืม ลงทะเล 2 ต้องสร้างอ่างดักเอาไว้ อืม เนี่ยมี 2 อย่าง อืม ซึ่งผมเรียนว่าอย่าไปคิดแค่ว่าต้องบริหารจัดการน้ำด้วยวิธีการเช่นเพราะถ้าเกิดน้ำมันมาก ครับ ขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางระบายได้ทัน อืม นะครับยังไงมันน้ำต้องไหลผ่านเมือง อืม คือต้องเข้าใจนะครับว่าเมืองของเราเนี่ยสร้างขวางทางน้ำ อืม ทั้งสิ้น ครับครับ เพราะอะไรครับ เพราะคนไทยเราเนี่ยนะครับบริโภคน้ำ อืม ทั้งกินทั้งดื่มทั้งใช้ อืม เนี่ยจากแม่น้ำจาก ครับ ลำคลอง อืม แล้วแม่น้ำลำคลองคือถนนของเราในอดีต อืมอืม นะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงอยู่กับลุ่มน้ำไง อืม แล้วคนสมัยก่อนเขารู้ไงน้ำมีขึ้นมีลง ครับครับ แล้วบ้านคนไทยสมัยก่อนเป็นไงครับ ยกพื้น อืม ข้างใต้มีอะไรครับมีเรือ อืม แต่ว่าเราดันทิ้งวิถีชีวิตที่อยู่กับน้ำตรงนี้ไป ทั้งที่เราสร้างบ้านอยู่ริมน้ำ ครับ เมืองอยู่ริมน้ำอยู่ อ่า นะครับแล้วทีนี้เนี่ยกรุงเทพเนี่ยต่อไปก็จะหนัก อ่า ทำไมรู้ไหมครับ ครับ เพราะทุกเมืองเอาเจ้าพระยาอย่างเดียวก็ได้ อืม ทุกเมืองก็ไม่อยากให้ทุกจังหวัดก็ไม่ต้องการให้น้ำเนี่ยเข้าจังหวัดตัวเองก็สร้างกำแพงสูงขึ้นสูงขึ้น อืม น้ำซึ่งมันเคยออก ครับ ล้นตลิ่งไป มีพื้นที่ มันก็กลายเป็นท่อเลย ยิงตรงมาลงกรุงเทพหมด โอ้โห แล้วพอโลกร้อนน้ำทะเลสูงขึ้น อ่า มันก็ระบายไม่ลงไง อ่าๆ สุดท้ายกรุงเทพไม่ช้านานนะครับ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาอย่าง อืม อย่างเชิงป้องกันดีกว่านี้ อืม ทีนี้การป้องกันมันต้องยอมนะครับว่าน้ำมันต้องมีที่ไป อืมอืม จะให้เป็นท่อเนี่ยยิงตรงทั้งหมดเนี่ยมันลงอ่าวไทย โอ้ มันไม่มีทาง อืม ปริมาณน้ำมันมหาศาล ครับครับ นะครับและการไปสร้างอ่างเก็บน้ำดักเอาไว้เนี่ย อืม ก็ไม่ใช่วิธีการที่ถูก อ่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่างเก็บน้ำก็จะกลายเป็นระเบิด เพราะว่ามันเก็บไม่ไหวปริมาณน้ำมันมากกว่าเดิมเพราะถ้าหากว่าเอาภาพของการที่อ่างเก็บน้ำแตกมันเกิดขึ้นไปทั่ว อืม ทุกที่ ครับครับ นะครับความจริงแล้วในสิ่งหนึ่งที่ต้องทำไปพร้อมกันกับเรื่องการบริหารจัดการน้ำคือต้องระบายน้ำเร็วขึ้นอะไรแล้วแต่ต้องทำเนี่ยคือการที่ต้องเมื่อถึงคราวที่ต้องอยู่กับน้ำก็ต้องยอมรับว่า อ่า คือป้องกันให้น้ำเข้าเมืองเอาโอเค อ่า แต่ว่าเมื่อน้ำมันมากเนี่ย อ่า ก็ต้องอยู่กับน้ำให้ได้ ครับครับครับ ความหมายคืออะไรครับ อืม ความหมายคือผมหมายถึงว่า อย่างบ้านที่เป็นชั้นเดียวเนี่ย อืมอืม ซึ่งคนตายเยอะสุดเพราะบ้านชั้นเดียว อืม ถ้าบ้าน2 ชั้นเนี่ยขึ้นชั้น 2ได้ผมว่าบ้านชั้นเดียวเนี่ย ผมว่าให้เงินกู้ หรือให้เงินช่วยก็เลยเหอะ ให้เปลี่ยน ยกพื้นให้หม พื้ ด นเป็นโซนเป็นพื้นที่นะ ถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวอยู่นะ อ่าอ่า คุณกาวรู้ไหมครับว่าไอ้ใต้หลังคาบ้านเนี่ย อืม ตายกันหลายคนเลย อืมอืมบ้านชั้นเดียว ถ้าเป็นบ้านที่ไม่มีฝ้านะยังเจาะฝ้าออก อ่า ทีนี้คนแก่เนี่ยเขาเจาะฝ้าไม่ได้ อืม หรือหลังคาเป็นปูน โอ้โหจบเลย มีหลังหนึ่งนะคะเขาผมอ่านข่าวหลังหนึ่งเข้าไปเนี่ย
ตายหลายศพเลยอยู่ใต้หลังคาเพราะเป็นปูน เป็นปูนไปไหนไม่ได้ เพราะว่าน้ำเลยหลังคาไง อืม น้ำมันไม่ใช่แค่เมตรครึ่ง อืม น้ำมัน2 เมตร 3 เมตร อย่างเงี้ยมันเลยหลังคา ถ้าชั้นเดียวตายหมด โอ้นะตร อั ง นนี้ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งคือ ครับ เมืองที่เป็นทางผ่านของน้ำเนี่ยต้องพูดตรงไปตรงมานะครับบ้านชั้นเดียวต้องยกพื้นให้หมด ต้องเตรียมพร้อมไอ้เรื่องการจะมีทางระบายน้ำเพิ่ม ครับ ก็เรื่องหนึ่ง อ่า แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งน้ำมันมากผมจริงๆเนี่ยมันยังไงมันก็ ที่สุดแล้วเราก็ แก้ปัญหา สู้กับ อันนี้คือ ธรรมชาติ ระยะยาว ไม่ได้อ่า ระยะยาวนี่ไปดูนะประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างของต้นแบบในการอยู่กับน้ำเดิมเขาก็แบบเนี้ยน้ำท่วมใหญ่เพราะที่เขาต่ำไงนะครับชื่อประเทศก็บอกอยู่ว่านีเธอร์มันคือแปลว่าต่ำนะต่ำเขาก็ใช้วิธีการสร้างเขื่อนก่อนนะครับคนก็มาอ้างกันเยอะเดลต้าเวิร์กของเขาเนี่ยป้องกันน้ำท่วมได้ พอประมาณสัก 30 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็น้ำมากจนกระทั่งเขื่อนก็ไม่ไหว สุดท้ายนั้นก็ยอมรับว่าไอ้เขื่อนก็เรื่องหนึ่งแต่ว่ามันต้องเตรียมพร้อมในการอยู่กับน้ำด้วยนั้นตอนนี้นะครับไอ้เรื่องความสามารถของเมืองที่ต้องเมื่อถึงตอนที่มันท่วมจริงๆจะอยู่ยังไงเนี่ยเราต้องมีตรงนี้ขึ้น ต้องมีแผนไว้ตรงนี้ คิด ต้องคิดไว้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมีคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนนามสกุลด้วย เจอภัยมาเยอะ บางคนบอกว่าอยากจะเปลี่ยนนามสกุลเป็นนามสกุลหลีกภัย และผู้ที่พูดก็คือท่านนายกรัฐมนตรีมีเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวก่อนจะลาไปอยากให้ฟังเสียงกันหน่อยผู้ชมนายกรัฐมนตรีพูดว่าตอนนี้เจอ4ภัยเลยไปฟังเสียงกันหน่อยครับ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลของผมได้เข้ามาบริหารประเทศนั้นนะครับ ผมอยากจะนามสกุลหลีกภัยฮะแต่ผมกลายเป็นนามสกุลเจอภัยครับ เจอเข้าไป4ภัยเลยนะครับ ก็คือภัยเศรษฐกิจภัยความมั่นคงภัยสังคมแล้วก็ภัยธรรมชาติเนี่ยเจอ4ภัยอาจารย์พิชัย ก็เจอแล้วก็ปัญหาก็คือว่าฝีมือในการรับมือกับภัยต่างๆ เหล่านี้ คือเป็นผู้บริหารประเทศภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเจอภัยเหล่านั้นแหละไม่ว่าใครก็ตามประเด็นก็คือว่าคุณจะไปบริหารประเทศเนี่ยคุณเตรียมพร้อมทั้งวิธีคิดวิธีการทำงานแล้วก็วิธีการสื่อสารกับประชาชนมากน้อยขนาดไหนให้อาจารย์ประเมินหน่อยเดี๋ยวถ้าให้อาจารย์ปริญญาด้วย10คะแนนการบริหารจัดการสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีให้ประมาณสัก 2-3 คะแนนไม่ผ่านนะไม่ผ่านครับตกนะครับตกครับเพราะคนตายไปเท่าไหร่140ที่เป็นทางการเท่าไหร่ครับให้2คือถ้าเขาประกาศสถานการณ์ภัยพิบัติตั้งแต่วันเสาร์ไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ครับผมขอก่อนให้คะแนนเนี่ยอีกนิดหนึ่งคือความจริงแล้วเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผมต้องเรียนกระทรวงมหาดไทยนะครับทั้งผู้ว่าในอำเภอนะครับนายกอบต.เทศบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ปภ.ทั้งหลายตอนที่ผ่านมาที่มันช้าเพราะโมจะรอประกาศอยู่ผมเรียนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องมีการประกาศใดๆนะการช่วยบรรเทาสาธารณภัยและป้องกันทำได้เลยเพราะแผนมันมีอยู่แล้วไอการประกาศเขาเรียกประกาศระดับ4คือสาธารณภัยอย่างยิ่งยวดระดับ4จะเพิ่มหน้านายกเข้าไปในการสั่งการนะครับเพราะถ้าเกิดยิ่งยวดปุ๊บนะแล้วเจ้าหน้าที่คนไหนนะครับไม่ทำตามนายกสั่งนะผิด157ฮะอันนี้คือยิ่งยวดคือสถานการณ์ปกติเนี่ยไม่ต้องรอใครมาสั่งผมเรียนอีกครั้งนะครับบทเรียนของหาดใหญ่คือมัวแต่รอให้คนมาสั่งรอให้คนประกาศทุกคนที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยนะครับคือผมเรียนว่าเจ้าที่ปภ.ทำงานหนักแต่ปัญหาของเรื่องคือผมว่าเราต้องมาซ้อมใหญ่กันขนาดใหญ่หรือต้องมาดูซิว่าแผนมันพลาดตรงไหนในการอบรมฝึกอบรมมันเป็นยังไงตรงเนี้ยพอดีคุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยตรงนี้ก็คือปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ถ้าหากว่าคุณอนุทินไม่ได้เป็นมหาดไทยนะก็ยังบอกได้ว่ารัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยบกพร่องพอท่านเป็นด้วยแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าผ่านกันลำบากนะเพราะท่านคุณอนุทินควบมหาดไทยไงให้เท่าไหร่ฮะก็ไม่ผ่านอ่ะให้ผ่านคงลำบากอ่ะไม่อยากอาจารย์พิชัยให้2อ่ะอาจารย์ปริญญาเท่าไหร่ผมให้มากกว่านั้นหน่อยแล้วกันเพราะว่าขยันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับยอมรับว่าบกพร่องยอมขอโทษแล้วยอมลงไปฟังเสียงว่าของประชาชนอันนี้เดี๋ยวได้คืนมาทีนี้ก็ต้องพูดงี้นะจนกว่าภัยจะผ่านไปเนี่ยนะครับถือว่าตกตอนนี้เป็นสอบกลางภาคตกไปแล้วตกยังเหลือปลายภาคคือฟื้นฟูถ้าฟื้นฟูดีเนี่ยจากผมให้สัก4 คะแนนแล้วกันอันนี้ให้3ให้2 4ยังอาจจะขึ้นมาเป็น5 ครึ่ง 6อะไรมีโอกาสยังให้โอกาสอยู่ถ้าฟื้นฟูได้ดีในช่วงเวลาที่เหลืออีกประมาณสักไม่ถึง2 เดือนแล้วมั้งเอาเป็นว่าถ้าเกิดถ้าตกเนี่ยก็พูดเหมือนอาจารย์ว่าเอ้ยสอบกลางภาคตกนะนักศึกษาเพราะว่าความจริงทำดีกว่านี้ได้ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่า
มันยังมีไปถึงปลายภาค ครับ นะครับ อืม คนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเยียวยาเขา ใช่ใช่ แต่คนที่ไม่ตายนะครับแต่อยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับตายทั้งเป็น อืม นะครับทางจิตใจด้วยเศรษฐกิจด้วย อืม บ้านเขาด้วยอย่างเงี้ยอันนี้จะช่วยเขายังไงให้ ครับ แล้วนำไปสู่การให้ไม่เกิดแบบนี้ อ่า นะครับโอกาสของการเกิดน้ำท่วมใหญ่ ครับ โคลนถล่ม อืม นะครับมันมีมากขึ้นแน่นอนเพราะปริมาณน้ำฝนเนี่ยนะครับมันมากกว่าเดิมเยอะประเทศไทยนะครับจากเดิมความเสี่ยงจากโลกร้อน ครับครับ อันดับ 72 ของโลก อืม จาก 190 กว่าประเทศ อืม ปัจจุบันอันดับ 17 แล้ว โอ้ขึ้นไป คือผมคิดว่าเราไม่มีทางอื่นครับ ต้องมีแผนที่ดีกว่านี้ ครับ แล้ว ครับ ทำไมแผนที่มีจึงใช้ไม่ได้ที่ อืม มหาดไทยไอ้โทษทีที่หาดใหญ่ อืม ต้องมาฟื้นกันดู เนี่ย แล้วขอฝากอีกข้อหนึ่ง ครับอาจารย์ น้ำไม่ได้ท่วมแค่หาดใหญ่ อ่า เป็นในหาดใหญ่เนี่ยแรงที่สุด อืมอืม นะครับจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับในภาคใต้ ครับ ปัตตานีสตูลหรืออื่นๆด้วย อืมอืม แล้วก็อยุธยาครับ อืม คนอยุธยาก็บอกเนี่ยเขา4 เดือนแล้วนะ อืม เข้าเดือนที่ 5 แล้วนะเขายังจมน้ำอยู่เลย อืมก็ยังหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน ใช่ครับ นะกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญมากๆเดี๋ยวก่อนที่จะให้ทั้งสองท่านให้กำลังใจ แล้วก็น่าจะเป็นเสียงจากพี่น้องประชาชน ครับ ว่าวันนี้ต้องการจะส่งไปถึงผู้มีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างไรต่อไปนะครับคุยกันมาสักพักนึงแล้วคุณผู้ชมครับคุยกันมานานนะก็ต้องขอบคุณแมทอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma ด้วยนะครับมี3สูตรนะครับให้เลือกกันนะครับมีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดเลยนะครับ1เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับ2เม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบคเคอรันและ3เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะครับซิงค์นี้มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกัน และกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเกิดว่ารู้สึกเจ็บคอไอหรือว่าอยากเสริมภูมิคุ้มกัน เลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคง และยั่งยืนวันนี้มอบให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ อาจารย์ครับนี่นะค ขอบคุณครั รับบ อมให้ชุ่มคอเลยนะครับแล้วพออมให้ชุ่มคอเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องไปต่อด้วยยาดมสมุนไพรตรามังกรทองสูตร ดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Product ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้กับทั้งสองท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับอาจารย์ครับยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro ครับ Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่าเนี่ยดิจิทัลคอนโทรลครับควบคุมการทำงานได้แม่นยำนะเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอนะครับวันนี้ก็มีมามอบให้กับทั้ง 2 ท่านด้วยเช่นเดียวกันนี่นะครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยอาจารย์มอบให้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่อยู่เบื้องหลังรายการของเราในวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมี Compact Brake ครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยพูดถึงเรื่องของกรดไหลย้อนกันไปใช่ไหมครับก็มีมาฝากด้วยเหมือนกันนี่จากเนื้อในส่วนของกรดไหลย้อนที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับที่มามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมครับมี Compact Brake ด้วยนะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 ครับสูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นพร้อมทุกการทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับแล้วก็ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 all in control นะครับทุกความปลอดภัยบนทุกเส้นทางของคุณนะครับนอกจากนั้นคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันหน่อยนะครับเรื่องของสุขภาพก็สำคัญเหมือนกันครับคุณผู้ชมกับยาธาตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาวห่านคู่วันนี้ก็นำมามอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านวันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนี่ครับอาจารย์เป็นแพ็คคู่เลยนี่นะอาจารย์ครับ ไปเปิดตู้ยาได้เลยนะฮะ ไปเก็บได้เลย ช่วย นะ ผู้ประสบภัยได้เลย จัดเป็นชุดไปเลยใช่ไหมฮะก็ได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้คุณผู้ชมเรายังมีนวัตกรรมใหม่ด้วยครับ Brain Tech Dry Screen ครับ
จอเสริมสุดล้ำครับที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะอาจารย์ปริญญาอาจารย์พิชัยบางทีต้องทำงานกับด้วยข้อมูลข่าวสารใช่ไหมวันนี้คมชัดเลยระบบ Full HD นะแล้วก็การเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆเพียงเสียบสาย Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีน้ำหนักเบาครับพกพาสะดวกด้วยนะครับคุณผู้ชมกดเข้าไปหน้า Facebook เทโลดิจิทัลได้เลยนะครับอย่าพลาดด้วยนะตอนสั่งซื้อนะใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI ใส่โค้ดไว้ด้วยเพื่อที่จะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่นะก็เป็นสิ่งดีๆที่อยู่กับเรานะครับนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีในส่วนของนะฮะชนอโลมาทิกด้วยใช่ไหมครับนะฮะก็เป็นเรื่องของความหอมนะบางทีเราเครียดนะบำบัดดูแลตัวเองกันได้นะครับกับชนอโลมาทิกนั่นเองนะครับเอาล่ะอาจารย์ปริญญาฝากไปถึงคุณผู้ชมหน่อยพี่น้องทางใต้บอกไม่เหลืออะไรแล้วสิ้นเนื้อประดาตัวจริงชีวิตเรายังเหลืออยู่นะครับก็ต้องยังเดินหน้าต่อไปนะครับสูญเสียทุกอย่างได้อย่าให้สูญสิ้นความหวังให้กำลังใจทุกท่านนะครับเรายังเริ่มต้นกันใหม่ได้ทีนี้ภาครัฐก็ต้องเข้าไปช่วยเขาให้มากนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ทำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทุกคนนะครับผมคิดว่าในส่วนของภาครัฐเนี่ยแม้ว่าจะถูกต่อว่าต่อขานเยอะแต่ไม่มีใครไปเปลี่ยนอดีตได้นะครับมีแต่ทำปัจจุบันให้ดีให้เต็มที่ไปนะครับแล้วผมคิดว่าเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ฟื้นขึ้นมาโดยเร็วและเป็นบทเรียนในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ในเมืองอื่นจังหวัดอื่นครับให้กำลังใจทุกท่านครับที่สุดแล้วเราหนีธรรมชาติไม่พ้นภัยธรรมชาติต่างๆแล้วก็ชื่นชมด้วยนะชื่นชมทุกคนจริงๆนะจากหัวใจเลยนะครับจิตอาสาด้วยนะจิตอาสาด้วยนะครับอาจารย์พิชัยผมก็เริ่มต้นจากขอชื่นชมบรรดาภาคประชาชนจิตอาสาทั้งหลายซึ่งเป็นแนวหน้าในการที่จะช่วยเหลือประชาชนก่อนภาครัฐด้วยซ้ำไปครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเราอาจจะไม่เห็นเขาก็คงจะมีส่วนร่วมในการช่วยแบบแต่ว่าช่วยกันแบบตามมีตามเกิดเพราะว่ามันไม่มีคำสั่งอะไรอันนั้นก็ขอให้กำลังใจทุกคนแล้วก็ชื่นชมส่วนประชาชนก็คิดว่าสำหรับพี่น้องชาวหาดใหญ่ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่สำคัญของชีวิตแต่ว่าก็ถือว่าเราก็ผ่านพ้นมาได้แล้วทีนี้เมื่อผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่หนักๆเช่นนี้มาได้เนี่ยเส้นทางข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะประสบกับสิ่งที่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตต่อไปแล้วก็ขอให้ประสบสิ่งที่ดีกับชีวิตต่อไปนับจากนี้นะครับครับเราทุกคนสามารถที่จะเป็นส่วนเล็กๆส่วนสำคัญที่จะส่งต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ได้อย่างที่บอกไปไม่ได้แค่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่หลายจังหวัดทางภาคใต้กำลังเดือดร้อนอย่างหนักนะครับช่อง 7 HD ของเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในความช่วยเหลือครั้งนี้ด้วยนะครับกับจุฬาเพื่อนพึ่งพาช่อง 7 HD ครับรวมใจฝ่าภัยน้ำท่วมใต้เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยนะครับอย่างเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการซักล้างบ้านการทำความสะอาดบ้านเครื่องนอนและมุ้งอุปกรณ์ทำครัวนะครับก็สามารถที่จะไปบริจาคได้ที่จุดรับบริจาคมี3จุดนะครับอาจารย์นะจุดแรกคือสยามสแควร์จุดที่2คืออาคารจามจุรี10และจามจุรีสแควร์นะครับใกล้ที่ไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะครับสามารถจะร่วมบริจาคเพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับที่สุดแล้วก็ต้องช่วยกันแล้วเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันฟ้าหลังฝนสดใสเสมอนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปริญญาขอบคุณอาจารย์พิชัยมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับและทั้งหมดนี้คือรายการถกไม่เถียงลาไปก่อนสวัสดีครับผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไรเรามีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้าน
ของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียงมีคุณ